ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ตอนเช้าผมไม่มีงานมีแต่ตอนบ่ายนะครับเราก็เลยอยู่ที่ห้องได้ไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลนะครับดีหน่อยนานๆมันจะมีวันแบบนี้สักวันหนึ่งนะไม่งั้นปกติตอนเช้าต้องไปทำอะไรสักอย่างแบบ7โมงเช้ามีงานที่ต้องไปเคลียร์อะไรเงี้ยก็จะไปก่อนแต่วันนี้ไม่มีโชคดีมากเลยนะครับนานๆเป็นแบบนี้ดังนั้นเดี๋ยวก็จะไปตรวจอีกทีก็ตอนบ่ายระหว่างนี้ก็นั่งเล่นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวสักสายๆก็ไปหาของกินได้นะครับ ไปตามเพื่อนก่อนยังไม่ต้องตามหรอกก็ได้นะครับเราตามเป็นบางครั้งก็พอนะครับเพราะว่าเมื่อวานมีคนทักมาถามเรื่องน้องข้าวสากซึ่งตอนแรกอะผมก็แบบเอ๊ะจะคุยเรื่องนี้ดีหรือเปล่าแต่ว่าก็เนื่องด้วยว่าสมัยก่อนผมก็เคยมีหมาพันธุ์ไซบีเรียนนี่แหละแล้วเขาก็เสียชีวิตด้วยอาการคล้ายๆกันนะแต่ตอนนั้นนี่คือผมไม่ได้ไปดูแลเองเพราะว่าอยู่ต่างประเทศแล้วก็น้องก็ไปเสียที่โรงพยาบาลทีนี้ก็เลยสงสัยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับเพราะว่าเวลาที่ไปหาหมอทีไรเนี่ยอ่าจะมีอาการหลายๆอย่างนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเอ๊ะไปติดพยาธิเม็ดเลือดหรือเปล่านะครับผมก็งงเอ๊ะพยาธิเม็ดเลือดมันคืออะไรกันแน่นะครับจนกระทั่งตอนหลังก็ไปอ่านไปอ่านมาอ้าวมันเป็นเชื้อเดียวกันในคนนี่นาแล้วมันก็ไม่ใช่พยาธิด้วยเลยทำให้แบบได้เรียนรู้ว่าอ้อในหมามันก็มีนะมันน่าจะมีเยอะกว่าเพราะว่ามันอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติซึ่งเจอหมัดเจอเห็บเจอยุงเยอะกว่าเราเยอะเลยนะครับเพราะพวกเรานี่ก็คงไม่มีใครเจอเห็บเจอหมัดบ่อยเท่าไรยกเว้นว่าไปตามพวกป่าเขาอะไรเงี้ยถึงจะเจอได้นะครับก็เลยก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างงั้นเราลองเอามาเล่าในมุมมองของหมอคนดีกว่าเวลาที่เราดูแลพวกเนี้ยมันมีอะไรที่แตกต่างไปบ้างนะครับอย่างหมานี่มีข้อจำกัดเยอะเยอะเหมือนกันเท่าที่ผมรู้นะอย่างแรกมันไม่มีสิทธิ์30บาทใช่ไหม ไม่มีสิทธิ์ข้าราชการหมานี่มันมีประกันเหมือนกันน่ะแต่ไม่รู้ว่าประกันนี้คือครอบคลุมอะไรแค่ไหนนะครับแล้วถ้าจำเป็นจะต้องใช้ยามันมียาในบัญชียาหลักแห่งชาติของหมาหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าของคนเนี่ยมีถ้าเกิดว่าเรามีประกันอะไรที่มันครอบคลุมยาทุกประเภทเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่าแน่นอนว่าถ้ามันเกิดมียาบางอย่างนอกบัญชียาหลักแห่งชาติแล้วเราจำเป็นต้องใช้มันก็ต้องจ่ายเอาเองนะครับของหมานี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอย่างงั้นหรือเปล่านะ ส่วนเรื่องของการล้างไตอันนี้ผมก็เคยคิดอยู่เหมือนกันเพราะว่าเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งมีคนเอ่อบอกว่าเอ๊ะหมาไตวายฉับพลันมันต้องไปล้างไตนะครับล้างผ่านหน้าท้องซึ่งกรณีล้างผ่านหน้าท้องทำในเวลาฉุกเฉินถ้ามันเป็นเพราะว่าไตวายอย่างเดียวเนี่ยมันยังพอทำได้อยู่หรอกแต่ถ้ามันไม่ใช่เพราะว่าไตวายแล้วเนี่ยมันไม่น่าทำได้เช่นในกรณีที่ติดเชื้อรุนแรงในกระแสเลือดแล้วก็มีภาวะช็อกเนี่ย ล้างไตทางหน้าท้องมันทำไม่ได้นะคือข้อแรกอะมันจะมีโอกาสทำแล้วไม่สำเร็จโอกาสทำแล้วตายเพิ่มขึ้นนะครับเยอะดังนั้นในคนเนี่ยเราก็ไม่ทำอยู่ดีในคนเวลาที่มีติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงจนกระทั่งไตวายเราทำได้อย่างเดียวคือการล้างไตทางเส้นเลือดเท่านั้นจะไม่ล้างไตทางหน้าท้องเด็ดขาดนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลเดียวอ่าที่เราสามารถใช้ในหมาหรือในสัตว์อย่างอื่นได้นะครับอืม ดังนั้นในกรณีแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามีคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยหมาเนี่ยถ้าเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดไตวายฉับพลันล้างไตทางหน้าท้องอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะมันต้องมีเหตุผลอธิบายให้ผมมากกว่านั้นน่ะผมถึงจะแบบเฮ้ยมันทำได้หรือมันไม่ได้นะครับแต่เราก็ไม่ใช่สัตวแพทย์นะมันอาจจะมีการทำแบบนั้นก็ได้แต่ถ้าอธิบายด้วยเรียกว่าอะไรอะสรีรวิทยาแล้วกันphysiology ในคนมันทำไม่ได้ทำแล้วมันมีปัญหาโอเคทำก็ทำได้หรอกแต่ทำแล้วมันไม่ดีทำแล้วมันยิ่งแย่นะครับ ในหมาก็วิธีการอธิบายก็น่าจะคล้ายกันนะครับวันนี้มีคนคอมเมนต์อันหนึ่งบอกว่าเอ๊ะหมอคนเนี่ยมันจะรักษาหมาได้เหรอมันทำไมมันคล้ายกันยังไงต้องบอกว่าคนกับหมาเนี่ยคล้ายกันหลายอย่างมากเลยนะแต่ก่อนผมก็ไม่รู้หรอกจนกระทั่งมันมีทีหนึ่งสมัยตอนที่ผมใช้ทุนอยู่มันมีหมาอยู่ตัวหนึ่งอยู่ใต้หอแล้วมันป่วยเราก็เอามันไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ที่ข้างหน้าโรงพยาบาลคนนะแล้วบังเอิญไปเจอสัตวแพทย์ซึ่ง ก็เป็นเพื่อนกันเลยคือสมัยก่อนเคยแข่งกีฬาด้วยกันเราก็ไม่รู้มันมาทำงานที่นี่มาเปิดคลินิกอยู่นะครับเราก็ถามมันว่าเฮ้ยเอ่อผลเลือดหมาเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยมันเจาะออกมาแล้วมันเหมือนคนเปล่าวะเนี่ยใช่ไหมครับมันก็ไม่รู้ว่าเหมือนคนหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไม่เคยรักษาคนมันก็เอาให้เราดูแล้วแบบเฮ้ยนี่มันเหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลยนี่หว่าเนาะทั้งทั้งเกลือแร่ทั้งอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแล้วเราก็ถามมันว่าแล้วเวลาที่เรารักษาแก้เกลือแร่ให้ยาฆ่าเชื้อนี่มันเป็นยาอะไรบ้าง ก็ยากลุ่มเดียวกับคนนั่นแหละเพียงแต่ว่ายาบางตัวเนี่ยในหมามันมีแต่ในคนมันไม่มีเท่านั้นเองนะครับเราก็อ๋อเข้าใจแล้วนะครับก็เริ่มก็เริ่มรู้แล้วอย่าง Rosie ที่นอนหลับอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเวลา
เดินทางนะครับเขาก็จะได้ยาที่ทำให้เขานอนหลับได้ยาให้สงบก็ยาตัวเดียวกับคนเปรียบเลยคือยา Trazodone นะฮะกินขนาดสูงซะด้วยตอนแรกผมคิดว่าหมาตัวเท่านี้ไม่ต้องกินขนาดเยอะนะคือถ้าเป็นคนเนี่ยกิน50มิลลิกรัม25มิลลิกรัมบางทีก็ง่วงมากแล้วหมานี่ให้กิน50มิลลิกรัมยังไม่หลับเลยบางทีต้อง100มิลลิกรัมถึงจะหลับไม่น่าเชื่อตัวเล็กนิดเดียวนะแบบใช้ยาเยอะขนาดนี้ก็แปลกดีนะครับดังนั้นคนกับหมาเนี่ยมันมีคล้ายกันหลายอย่างนะครับอืม แต่ว่ามันอาจจะมีบางอย่างไม่คล้ายเช่นหมู่เลือดอะไรเงี้ยหมู่เลือดของหมารู้สึกว่ามันมีทั้งหมดเท่าไรผมจำไม่ได้เนาะต้องถามสัตวแพทย์เนาะแต่มันมี13หมู่หรืออะไรเนี่ยใช่ไหมหมู่เลือดหมามี13หมู่แล้วก็มันมีหมู่ที่เราเช็กเนี่ยชื่อว่า DEA Dog Erythrocyte Antigen เท่าที่ผมทราบนะแล้วมันจะมี8อันที่เราเช็กกันบ่อยๆเช็กเป็นสแตนดาร์ดอะมี DEA 8 1-8ไม่ใช่1-8มันจะมี1.1 1.2 3 4 5 6 7 8หรืออะไรพวกเนี้ยเท่าที่ผมพอเดาๆแล้วลืมไปนานแล้วเพราะว่าเคยไปอ่านเรื่องนี้เมื่อแบบโน่นตั้งแต่สมัยผมยังใช้ทุนก็นานแล้วอะครับเกือบ20ปีแล้วนะครับน่าจะเป็นพวกนั้นมากกว่านะครับแล้วก็มันมีในคนเนี่ยมันจะมีคนที่เป็นกลุ่มเลือดหมู่เลือด O นะครับหมู่เลือด O เนี่ยจะเป็นที่เราเรียกว่า universal donor คือสามารถให้คนได้ทุกหมู่นะครับในหมาก็มีนะ universal ของหมานี่คือรู้สึกจะเป็น DEA4 มั้งที่จะสามารถ ให้ได้ทุกหมู่แต่ว่าก็อย่าเชื่อผมมากนะเพราะว่าผมไม่ใช่สัตวแพทย์อันนี้ต้องถามสัตวแพทย์นะผมก็ไปอ่านมาแต่ว่ามันนานมากแล้วผมอาจจะหลงลืมไปก็ได้นะครับอืมลองดูว่ามีอะไรถามมาบ้างอืเป็นไปได้เวลาที่หมาอยู่ด้วยกันหลายตัวจะมีการติดเชื้อได้ง่ายอ่ใช่ครับส่วนหนึ่งมันก็ติดข้ามจากหมาอีกตัวหนึ่งไปหมาอีกตัวหนึ่งได้นะครับเช่นไวรัสบางอย่างในหมาเนี่ยมันสามารถแพร่ได้ก็เหมือนคนน่ะโควิดจากคนก็แพร่สู่คนได้ง่ายใช่ไหมครับไข้หวัดใหญ่จากคนสู่คนก็ง่ายมากเลยนะครับในหมามันก็มีไวรัสของมันมีไข้หวัดใหญ่หมาก็แพร่ได้เหมือนกันมีอันหนึ่งเรียกว่า Canine Distemper Virus เนี่ยก็แพร่ได้เหมือนกันแล้วไอ้ไวรัสพวกนี้มันไม่มียาด้วยนะเท่าที่รู้มานะครับ ป่วยง่ายนะมันติดกันง่ายมากเลยนะครับเห็บหมัดเข้าหูขยายครอบครัวเจริญเติบโตในหูเราได้หรือเปล่าในคนเนี่ยไม่น่าจะได้ผู้คนก็จะรู้ก่อนแต่มันก็เคยมีรายงานสำหรับคนที่แบบไม่ได้ดูแลตัวเองก็จะมีแบบนั้นอยู่ในหูเหมือนกันเพื่อนผมเป็นหมอโรคหูเนี่ยมันก็เจอหมัดอยู่ในหูประจำนะคนก็ต้องมาให้เอามาออกให้นะฮะแต่ในหมานี่ก็มีแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าคนก็คงจะเคยเห็นแบบมีหมัดเข้าหูหมาอย่างเงี้ยนะฮะ หรือบางทีมันเป็นยีสต์ติดเชื้อยีสต์ที่หมาที่หูหมามันก็จะหมาตัวอื่นมันจะชอบมาดมมาเลียเพราะมันไม่รู้มันอร่อยหรือไงไม่รู้นะหมาผมตอนอยู่ที่ไทยก็จะมีหมาตัวหนึ่งอะมันเป็นยีสต์ในหูไอ้หมาตัวอื่นก็ชอบมาเลียจังเลยเพราะว่าเวลามันมียีสต์มันอร่อยหรืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่พอหลังจากที่รักษาเสร็จเนี่ยหมาตัวอื่นก็ไม่มาเลียก็เลยคาดว่ายีสต์มันน่าจะอร่อยแหละนะครับสำหรับหมานะสำหรับคนไม่น่าอร่อยนะครับ เหมือนหมาแมวจะไม่มีแมวจะเป็นโรคหัวใจต้องทานยาทุกวันแล้วไปตรวจอาการ Echo ทุก3เดือนนั่นก็เหมือนคนนั่นแหละนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีในการรักษาหมาแมวมันก็จะตามหลังคนเพราะว่ามันไม่ได้พัฒนาขนาดนี้แล้วก็เรื่องของเงินทุนต่างๆไม่ได้ลงเยอะขนาดของหมานะครับปวดท้องตลอดเวลาน่าจะเป็นโรคอะไรที่ผมตอบไม่ได้เลยนะคือให้ข้อมูลผมน้อยเกินไปนะครับ น้อยมากนะครับอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้ถูกไหมถ้ามันปวดตลอดเวลามีก้อนมะเร็งอยู่ในนั้นก็ได้จะเป็นแผลในทางเดินอาหารที่มันไม่หายก็จะปวดตลอดเวลาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นถ้าปวดตลอดเวลาคุณต้องไปหาหมอแล้วแหละนะครับไปหาเสร็จปุ๊บก็ถามให้ได้ชัดเจนว่าคุณเป็นอะไรนะครับมันมีไม่กี่เคสหรอกที่จะปวดท้องตลอดเวลานะครับปวดท้องตลอดเวลามันไม่น่าจะปวดมานานถ้าคนไหนปวดมานานแสดงว่าขี้โกหกแน่ๆเพราะมันไม่มีทางที่จะปวดท้องตลอดเวลาถ้ามันเป็นมานานๆนะมันมักจะมีช่วงที่มันหาย แล้วเดี๋ยวมันก็เป็นใหม่ไอ้อย่างเงี้ยไม่ได้เรียกว่าปวดท้องตลอดเวลาปวดท้องตลอดเวลาคือจะต้องไม่มีวันหายเลยตลอดเวลานะครับซึ่งส่วนใหญ่เวลาคนไข้บรรยายให้ผมฟังก็บอกเนี่ยปวดมาตลอดเวลาเลยแต่พอถามจริงๆมันมีช่วงถ่ายด้วยเว้ยเฮ้ยพอมีซักประวัติเจออย่างเงี้ยก็เลยบอกได้เลยว่าอันนี้ไม่ได้ปวดตลอดเวลานะครับมันต้องให้รายละเอียดเยอะกว่านั้นเราถึงจะบอกได้ว่าเป็นอะไรดังนั้นเวลาจะถามผมเนี่ยถามแล้วก็เขียนข้อมูลให้ครบๆนะครับไม่งั้นก็เหมือนกับบอกว่าเฮ้ยเนี่ย เอ่อรถมันมีเสียงดังเป็นอะไรมันจะไปรู้ไหมว่ารถเสียงดังมันเป็นไรมันอาจจะเป็นท่อไอเสียก็ได้นะครับอาจจะเป็นเพลาสักตัวหนึ่งมันเสียหรือว่าแอร์มันเสียเลยมีเสียงดังก็ได้นะครับเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันดังนั้นต้องให้รายละเอียดมาก่อนนะครับ
ยาอายุวัฒนะสุนัขที่ชื่อลอยฮะในโลกเนี้ยไม่มียาอายุวัฒนะนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณไปเจอที่ไหนเนี่ยคือบอกได้เลยว่าหลอกลวงไม่มีจริงหรือไม่ก็เชื่อคิดสมมุติมโนกันไปเองนะครับโลกเราไม่มียาอายุวัฒนะไม่มีนะครับง่ายๆเลยนะครับอาการขำมาจากผลข้างเคียงที่เกิดจากการทำคลอดหรือการกินอาหารครบ3มื้อหรืออาการที่เรากินเดินได้กินได้หรือเปล่าไม่น่านะไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกันเลยนะครับ ออกกำลังกายแบบคาร์ดีโอหรือโยคะอันไหนช่วยให้หลับง่ายได้ดีกว่ากันคาร์ดีโอตอนเช้าโยคะกลางคืนครับหลับง่าย Nostalgia สามารถอธิบายทางการแพทย์ได้ไหมครับไม่ได้ครับความรู้สึกอะไม่ได้เป็นอะไรที่เราอธิบายได้ทางการแพทย์ได้เสมอไปนะคนเราจะรู้สึกยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละนะครับแต่แน่ๆก็คือมันจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับสมองส่วนที่มีความทรงจำที่ดีของเราแล้วมันบังเอิญไปเจออะไรที่ไปตรงกับความทรงจำที่เราชอบมาก่อนมันก็เลยโหยหาถึงสิ่งเหล่านั้นนะครับ วิตามิน D3 ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานแล้วจะเป็นหวัดหายทางเดินหายใจฮะนี่คืออะไรช่วยเพิ่มภูมิต้านทานแล้วจะเป็นหวัดยากติดเชื้อทางเดินหายใจยากจริงหรือเปล่าไม่จริงครับคือเวลาที่เราไปฟังว่าวิตามินอันนั้นช่วยสมองเจริญช่วยทำให้ความจำดีช่วยให้ภูมิต้านทานดีเนี่ยพวกนี้เนี่ยคุณต้องคิดใหม่ที่เขาพูดแบบนั้นเนี่ยมันตรงกับคนสมัยก่อนที่มีการขาดสารอาหารได้เยอะถ้าคุณขาดวิตามินดีขาดวิตามินซีขาดวิตามินบีอะไรพวกนี้เนี่ยนะจนกระทั่งขาดจริงๆเนี่ยมันจะมีผลต่อร่างกายมากภูมิต้านทานจะไม่ดีนะครับสมองจะมีปัญหาแต่ถ้าเกิดคุณไม่ขาดคุณกินเสริมเข้าไปภูมิต้านทานคุณไม่ได้แข็งแรงขึ้นครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ถ้าคุณขาดภูมิต้านทานคุณอ่อนแอลง ดังนั้นเวลาที่คุณกินเสริมเข้าไปในภาวะนั้นภูมิต้านทานของคุณจะแข็งแรงขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณไม่ขาดตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วกินเพิ่มเข้าไปมันไม่ได้ทำให้ภูมิของคุณแข็งแรงไปกว่านั้นครับนะต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ดีๆนะครับเมื่อไหร่มาไทยยังไม่ทราบเหมือนกันครับวัคซีนผู้ใหญ่อันไหนจำเป็นเคยเล่าไปแล้วครับต้องกลับไปย้อนฟังไลฟ์พวกนั้นนะผมเคยพูดไปค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะฮะว่าวัคซีนอะไรจำเป็นบ้างนะ ผมจะพูดคร่าวๆแล้วกันแล้วที่เหลือคุณต้องไปหาข้อมูลเอาเองนะครับแล้วที่สำคัญคุณต้องไปดูเองว่าผู้ใหญ่คืออายุเท่าไรนะครับเพราะวัคซีนไม่เหมือนกันไข้หวัดใหญ่ต้องฉีดนะครับบัดทะยักเนี่ยก็ต้องฉีดเหมือนกันคอตีบบัดทะยักไอกรนพวกเนี้ยถ้าไม่เคยฉีดต้องฉีดแล้วก็ต้องมีการฉีดซ้ำวัคซีนป้องกันปอดอักเสบ Pneumococcal Vaccine นะครับวัคซีนป้องกันโควิดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่วัคซีนป้องกันไข้เลือดออก แล้วก็มีพวกวัคซีนที่ใช้ในการป้องกันงูสวัสด์ถ้าใครไม่เคยเป็นงูสวัสด์ก็ควรจะต้องฉีดอยู่ดีนะครับนี่คือคร่าวๆที่เหลือต้องไปหาเหตุผลไปหารายละเอียดเอาเองจากไลฟ์ที่ผ่านๆมานะครับผมจะไม่ได้บอกด้วยว่าไลฟ์ไหนมันเป็นหน้าที่ของเราเองที่ต้องไปค้นนะครับหัวใจเต้นผิดจังหวะหมาก็มีใช่ครับมันก็เป็นปกติใส่ pacemaker ให้พี่ตูบในไทยไปตั้งหลายตัวอืมนั่นสิ เรื่อง pacemaker ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วจริงๆนะครับสมัยก่อนก็เคยรู้อยู่บ้างแต่ว่าเนื่องจากตอนนี้มันไม่ต้องใส่เองแล้วอะมันก็เลยไม่ต้องสนใจมันนะครับกทมฝนตกทั้งวันนั่นสิการอั้นจามมีอันตรายชีวิตถึงชีวิตได้เลยอ่ไม่ได้อันตรายถึงชีวิตหรอกครับแต่มันจะเกิดขึ้นในภาวะคนที่มันมีปัญหาเท่านั้นเช่นคนที่มีความดันในสมองสูงอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีปัญหาได้แต่ว่าส่วนใหญ่มันไม่ได้อันตรายถึงชีวิตครับหมาที่บ้านอายุ4เดือนหนัก14กิโลขึ้นสัปดาห์ละ1กิโลน่ากลัวมากๆมันน่าจะกินเยอะไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับ Panic รักษาหายหรือเปล่าหายในบางคนครับผมเคยทำคลิปเรื่อง Panic ไปแล้วนะครับก็ลองไปฟังดูแล้วกันว่าต้องทำยังไงทำไมวันนี้ไม่ได้อยู่ที่ทำงานลองย้อนกลับไปฟังตอนแรกครับตอบไปแล้วนะครับโดนไฟดูดแขน1วิมีผลต่ออะไรหัวใจไหมครับอืมถ้าคุณไม่รู้สึกอะไรมันก็ไม่น่ามีนะครับทำ Kegel Exercise เป็นประจำสามารถช่วยเรื่อง Nocturia หรือ Fecal Incontinence ได้หรือไม่ได้ครับคิดยังไงกับ Red Light Therapy
คิดว่ามันสามารถใช้ในการรักษาเสริมจากการรักษาอื่นๆได้ครับแต่ใช้เป็นการรักษาหลักไม่ได้ครับไขมันพอกตับทำให้ดีขึ้นได้หรือหายได้มาได้ครับแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะหายเสมอไปนะบางคนก็ไม่หายบางคนก็หายนะครับผมเคยทำคลิปเรื่องไขมันพอกตับไปแล้วรักษายังไงก็ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับเพิ่งดูคลิปกับยากันแดดไปเมื่อวันไล่ดูคลิปอื่นๆของผมด้วยก็ดีเลยครับขอบคุณมากนะครับถ้าได้ความรู้ไปแล้วก็ลองเอาไปแบ่งคนอื่นด้วยแล้วกันนะเพราะว่าที่ผมทำความรู้เนี่ยเพื่อที่จะให้คุณเอาไปประยุกต์ใช้นะครับกับตัวเองแล้วก็กับคนอื่นด้วยนะครับ มะเร็งรักษาธรรมชาติบำบัดได้หรือเปล่าได้ครับแต่มันไม่หายครับแล้วมันก็จะเป็นมากขึ้นด้วยธรรมชาติบำบัดนะหมาแมวจรจัดที่ไทยเยอะมากใช่ที่อเมริกาก็ไม่มีนะครับกินโกโก้ไม่ใส่น้ำตาลมีกำหนดไหมว่ากินได้วันละเท่าไรไม่มีใครกำหนดครับแต่ผมก็จะบอกไว้เลยว่าอะไรที่มันเยอะเกินไปก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละแล้วบางทีเราต้องใช้สามัญสำนึกด้วยว่าอะไรคือเยอะเกินไปนะครับถูกไหมมันไม่มีใครกำหนดได้ทุกอย่างบนโลกนี้หรอกว่าไอ้นี่เยอะเกินไปไอ้นี่น้อยเกินไปบางอย่างมันมีแต่มันไม่มีทางที่จะกำหนดให้ครบทุกอย่างได้ดังนั้นเป็นหน้าที่ของเราเองที่จะต้องคิดเองบ้างนะครับ กินข้าวแล้วง่วงนอนส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการที่คุณกินคาร์โบไฮเดรตเยอะหรือกินของที่มันย่อยยากมากๆนะครับก็จะเป็นแบบนั้นนึกว่าวันนี้จะไม่มีไลฟ์นั่นสิครับผมก็ไม่นึกเหมือนกันว่ามันจะมีนะครับบางทีก็มีบางทีก็ไม่มีก็ได้นะครับอาการไม่เจ็บท้องแต่รู้สึกว่าแน่นตลอดเวลาใช่โรคกระเพาะหรือเปล่าอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับคุณอาจจะเป็นแค่ลมในกระเพาะเยอะหรือกระเพาะมันเคลื่อนไหวไม่ค่อยดีหรือคุณมีนิ่วในถุงน้ำดีหรือในทางเดินน้ำดีก็ได้ทั้งนั้นแหละครับนะ ชื่อที่ใช้เรียกไม่แน่ใจว่าเป็นในเชิงพาณิชย์หรือเปล่าเรียกว่ายาอายุวัฒนะของสุนัขไม่มีหรอกครับนะแต่ความเป็นจริงยืดอายุของสุนัขออกไป2เท่าหรือประมาณ30ปีอันนี้ก็ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยนะครับมันไม่มีอะไรที่สามารถทำได้แบบนั้นหรอกครับดังนั้นสำหรับผมเนี่ยเอ่อผมยังถือว่ามันเป็นเรื่องที่โกหกคิดไปเองมากกว่านะครับ จิตใจสัมพันธ์กับสมองยังไง ถ้าคุณไม่มีสมองคุณจะเกิดจิตใจไม่ได้ครับ สมองมันเป็นที่ตั้งของจิตใจ แล้วจิตใจนี้ก็เกิดจากกระบวนการที่มีการสื่อประสาทกันระหว่างส่วนต่างๆในสมองนะครับแกนนำไฟฟ้าระหว่างประสาทพวกนี้นะครับถ้าคุณไม่มีสมองคุณไม่มีทางมีจิตใจได้ครับท้องขึ้นเวลากลางคืนทุกครั้งต้องลุกมานั่งคืออะไรเนี่ยทองขึ้น ไม่รู้จักเหมือนกันนะคุณมีได้ทองเวลากลางคืนกลางคืนมีคนเอาทองมาขึ้นเงินกับคุณหรือเปล่าเนาะกลางคืนต้องลุกมานั่งเรือหรือผายลมออกมาทรมานมากเป็นโรคอะไรก็เป็นโรคท้องอืดครับไม่ได้มีอะไรพิเศษพิสดารไปมากกว่านั้นนะหรือไม่ก็กรดไหลย้อนของพวกเนี้ยมันต้องย้อนไปเหมือนเด็กๆเลยเวลาเราสอนเด็กๆกินข้าวคือกินข้าวเคี้ยวให้ละเอียดทุกคำกินเสร็จแล้วก็ห้ามนอนห้ามนั่งให้ไปเดินย่อยเสีย เดินย่อยนานแค่ไหนก็15นาทีอย่างน้อยหรือไม่คุณก็20นาทีครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งไปเลยก็ได้นะครับถ้าคนไหนอ้วนก็ต้องลดความอ้วนลงมาถ้าคนไหนมีท้องผูกก็ต้องทำยังไงได้ให้ถ่ายออกมาตามปกติไม่งั้นมันก็กินอะไรเข้าไปมันก็ติดอยู่ตรงนั้นถูกไหมครับโรคหัวใจใส่บอลลูนเส้นเลือด3เส้นเดินทางขึ้นเครื่องบินมีความเสี่ยงอะไรไหมมีครับก็ต้องแน่ใจว่าคุณไม่มีปัญหาอะไรบนเครื่องบินแล้วกันโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าเพิ่งใส่มาเลยเนี่ยเช่นใส่เมื่อวานนี้แล้ววันนี้จะขึ้นเครื่องบินผมก็บอกว่าจะบ้าหรือเปล่าเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาบนเครื่องบินเราไม่รู้ด้วยนะใช่ไหมครับเราก็ต้องให้หมอหัวใจเขาอนุญาตก่อนว่าโอเคผมว่าคุณปลอดภัยพอที่จะไปไหนไกลๆได้แล้วแหละนะครับเพราะว่าคุณต้องอย่าลืมนะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาบนเครื่องบินเขาช่วยคุณไม่ได้นะอา เขาช่วยคุณไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าไปเกิดอะไรตรงที่มันไม่มีคนอยู่หรือว่าโรงพยาบาลหลักๆมันไม่อยู่แถวนั้นมีแต่โรงพยาบาลเล็กๆเขาอาจจะช่วยคุณไม่ได้ก็ได้ดังนั้นต้องแน่ใจก่อนว่าคุณหมอเขาอนุญาตให้คุณไปไหนมาไหนได้นะครับคนไข้ที่มีประกันชีวิตประกันสุขภาพเวลาซักประวัติถ้าพูดเท็จเพื่อให้เคลมประกันได้โดยเฉพาะเคสที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุบรรดาหมอน่าจะพิสูจน์อย่างไรเพื่อได้รับข้อมูลที่เป็นจริงไม่ทราบเหมือนกันครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันอาจจะซวยตอนหลังก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าไปเจ็บป่วยแล้วไปเคลมเอาทีหลังแล้วไปตรวจเจอว่ามันมีปัญหาเขาก็จะซักประวัติย้อนกลับไปเลยว่าเคยมีปัญหานี้มาตั้งแต่เมื่อไรแล้วถ้าหมอเขียนแบบนั้นปุ๊บคุณก็จะเคลมไม่ได้ทันทีเลยนะครับก็ต้องระวังในส่วนนี้เหมือนกันนะครับมันก็จะมีคนมาชอบกดดันหมออย่าเขียนนะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเคลมไม่ได้อ้าวไม่ให้เขียนแล้วให้กูโกหกหรือไงวะเนี่ยใช่ไหมครับเราก็
ผมก็จะแบบเลี่ยงไม่เขียนได้แต่เราจะโกหกไม่ได้ถ้าเขาถามมาผมก็ต้องตอบนะผมก็จะบอกคนไข้ไปแบบนั้นผมไม่เขียนให้คุณได้นะแต่ถ้าเขาถามผมนะผมต้องตอบนะผมไม่สนใจด้วยนะเพราะว่าผมไม่สามารถโกหกใครได้นะครับตรวจการเคลื่อนตัวของลำไส้ส่วนมากจะมีให้ตรวจที่โรงพยาบาลใหญ่ๆแล้วหมอที่รักษาโรคนี้ทำไมน้อยจังเพราะว่ามันไม่ค่อยทำเงินครับมันไม่ค่อยทำเงินแล้วมันก็เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันหายากมันแพงมันต้องมีในเฉพาะโรงพยาบาลใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่าถ้าเกิดคุณจบสาขานี้มาโอกาสที่จะหางานได้มีเฉพาะโรงพยาบาลใหญ่ๆเท่านั้นคุณจะไปอยู่ตามโรงพยาบาลเล็กๆตามที่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้มันไม่มีนะครับดังนั้นก็เลยเป็นเหตุผลแบบนั้นนั่นเอง พาร์กินสันเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่า บางคนเป็นครับ บางคนก็ไม่เป็น กลับมาตั้งแผนกปลูกถ่ายปอดที่ไทยยังไม่อยากทำครับตอนนี้ เสียงวิ้งในหัวตลอดเวลารักษายังไงให้ไปฟังคลิปเรื่องเสียงวิ้งในหัวที่ผมเคยพูดไปแล้วครับไปฟังในนั้นว่าของคุณเป็นเสียงวิ้งแบบไหนเพราะว่ารักษาไม่เหมือนกันและบางอย่างไม่มีทางหายตลอดชีวิตเหมือนกันนะครับต่อให้ไม่มีทางหายมันก็มีวิธีในการแก้ไขนะฮะให้มันอยู่กับมันได้นะครับเช่นใช้ white noise เป็นต้นส่วน white noise คืออะไรไปฟังในคลิปเอาเองนะครับโรซี่นอนอยู่ครับ เป็นโควิดหายแล้วแต่ยังไอไม่หายเป็นอาทิตย์โอกาสหายอีกนานหรือเปล่าครับนานครับแล้วทำโควิดหายแล้วแต่ยังไอไม่หายผมเคยทำคลิปไปแล้วเมื่อ2-3 ปีที่แล้วกลับไปฟังคลิปนั้นดูครับมีคำตอบอยู่แล้วนะฮะติด H. pylori แต่ยังไม่ส่องกล้องหมอให้ยาฆ่าเชื้อมาสามารถทานยาไปตามแพทย์สั่งได้เลยไหมครับได้ครับถ้าตรวจเจอก็ต้องสั่งนะครับต้องกินข่าวแชร์ตามเพจต่างๆว่ามียาป้องกันโรคเอดส์ได้100%มีด้วยเหรอเอ่อไม่มีอะไรที่100%ในโลกนี้นะครับ คือมันมียาที่มีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับคือเราเรียกว่า pre-exposure prophylaxis อีกอันหนึ่งคือ post-exposure prophylaxis ก็คือเป็นยาต้านไวรัสเอดส์ดีๆนี่แหละนะครับที่คนทั่วไปเขากินกันเนี่ยก็ไว้กินก่อนมีเพศสัมพันธ์ได้มันจะช่วยป้องกันได้แต่ไม่ได้100%เสมอไปนะครับคนอเมริกาที่หนุ่มสาวเป็น NCD กันเยอะหรือเปล่าเยอะฮะทำปลาดาวทำท่าปลาดาวไม่ได้แต่ตอนนี้ทำได้แล้วก็ดีเลยครับ ถ่ายเป็นเลือดหยดอันนี้ต้องไปตรวจดูเนาะมีไข้ตามมาเป็นปัญหาอยู่หลายปีไปตรวจลินสีดวงก็ไม่เจอแบบนี้น่าจะเป็นจากสาเหตุอะไรอันนี้ผมว่าคุณต้องไปตรวจภายในแล้วแหละเช่นถ้าตรวจภายนอกเจอลินสีดวงก็เจอจบเลยแต่ถ้าภายนอกไม่เจอก็ต้องส่องกล้องเข้าไปดูในลำไส้ใหญ่ว่ามันมีเลือดหยดออกมาจากตรงไหนหรือเปล่าส่วนใหญ่ถ้ามันเลือดออกมาเป็นหยดเนี่ยเป็นลินสีดวงแน่นอนส่วนจะหาเจอหรือไม่เจออีกเรื่องหนึ่งเพราะมันมีทั้งลินสีดวงภายนอกและภายในเนี่ย ต้องตรวจด้วยวิธีการส่องกล้องเท่านั้น การเอานิ้วเข้าไปคลำข้างในจะคลำไม่ได้นะครับหลายคนจะคิดว่าให้คลำแล้วมันเป็นรู้มันเป็นอะไรไม่ได้ครับคลำแล้วก็ไม่เจออยู่ดีถ้าหมอเขาไม่ได้ส่องกล้องเข้าไปข้างในนะบอกได้เลยว่าเขาพลาดแน่นอนว่าไม่มีทางหาเจอนะฮะแล้วถ้ามันเป็นนานขนาดนี้แล้วมีไข้เนี่ยคุณต้องไปตรวจเลยนะครับต้องไปตามหากลับไปหาหมอใหม่แล้วก็ลองตรวจใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ 63ปีเล็บฉีกทานไบโอตินช่วยได้หรือเปล่าอาจจะได้แต่ก็ไม่ได้เสมอไปนะครับจะลองกินดูก็ได้นะฮะแต่โดยทั่วไปถ้าจะกินก็จะกินให้มันครบๆทุกอย่างไม่ดีเหรอครับมันจะมีพวกซิงค์นะครับก็กินซิงค์ก็ได้วันละ50มิลลิกรัมไบโอตินก็สัก5,000นะฮะก็กินแบบนั้นก็ได้แต่แน่นอนคือต้องกินพวกโปรตีนให้มันเพียงพอเพราะว่าเล็บพวกนี้ก็คือโปรตีนเคราตินอะไรพวกนี้นะฮะถ้าเราไม่มีโปรตีนในร่างกายมันก็จะมีความไม่แข็งแรงของเล็บที่สำคัญคือต้องดูด้วยว่าเราเป็นคนที่มีเชื้อราที่เล็บหรือเปล่าเช่นไปทำงานอะไรที่มันทำให้มือเปียกอยู่เรื่อยๆไหมแบบนั้นเนี่ยเล็บมันงอกออกมาก็ไม่แข็งแรงมันก็จะฉีกขาดง่ายนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องสงครามโลกถ้ารัสเซียยูเครนจะทำสงครามหรือสงครามฮามาสอีกอาเซียนมีสัญญาที่เรียกว่าสัญญาปลอดอาวุธนิวเคลียร์คือจะไม่ยอมให้ใครมาทำสงครามในอาเซียนเดี๋ยวสัญญาไม่มีผลเวลาที่คนมันโกรธนะครับคนมันโกรธคนมันอยากจะใช้นิวเคลียร์มันไม่สนใจทั้งนั้นแหละนะเหมือนกับเวลาที่คนโกรธกันเนี่ยสัญญาอะไรที่เคยให้ไว้มันหายไปเลยนะครับเราไม่ได้สนใจตรงนั้นนะฮะอืมไปพารากอนเดินคิโนคุนิยะก็ดีนะครับ น้ำต้มใบมะละกอรักษาอะไรไม่ได้ครับ
คือใบมะละกอเนี่ยมันมีสารบางอย่างที่อาจจะพอช่วยมะเร็งได้ในหลอดทดลองแต่ในคนไม่มีการทดลองนะครับในคนไม่มีการทดลองแล้วที่สำคัญคือถ้ามันช่วยมะเร็งได้มันต้องรู้บอกเราก่อนว่ามะเร็งอะไรชนิดไหนระยะเท่าไหร่มันถึงจะช่วยได้ถ้าอยู่ๆบอกว่าน้ำต้มมะละกอมันรักษาได้ทุกมะเร็งมันก็มั่วแล้วนะครับถ้างั้นผมก็บอกได้เลยว่าถ้าคุณเอาน้ำยาฟอกผ้าขาวอย่างเงี้ยรักษามะเร็งมันก็รักษาหายเหมือนกันแหละคุณเชื่อผมไหม เออหรือคุณกินไอ้นี่ bleach ก็ได้น้ำยาฟอกขาวเนี่ยมะเร็งก็ตายเหมือนกันแหละเอดส์ก็ตายด้วยแต่คุณก็ตายเหมือนกันใช่ไหมมันฆ่าได้เหมือนกันแต่มันฆ่าอะไรได้ฆ่าคุณได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นสำหรับผมนะถ้าคุณจะกินน้ำต้มใบมะละกอเนี่ยก็แล้วแต่ละกันแต่ว่าผมจะไม่ใช้เป็นการรักษาหลักนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครยืนยันได้เลยว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ นั่งสมาธิหรือเปล่าไม่ครับผมจะทำทุกอย่างแบบมีสมาธิได้โดยที่ไม่ต้องนั่งสมาธินะสมาธิมันเป็นยังไงก็ต้องลองไปฟังดูว่าคลิปที่ผมบอกวิธีในการใช้สมาธิหรือสร้างสมาธิของผมมันเป็นยังไงเคยทำคลิปไปแล้วเนาะไขข้อข้องจริงเรื่อง detox สารพิษในตับและนิ่วในถุงน้ำดีที่ว่าคนละเรื่องกันนะครับ detox เนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้นะมันทำให้ได้อย่างเดียวก็คือหายท้องผูกแค่นั้นเองคนที่ detox ทางก้นเนี่ยอ่าจริงๆ detox เนี่ยไม่มีจริงนะถ้า detox ทางก้นเขาใช้พวกกาแฟแล้วก็สมุนไพรหรือว่าน้ำอะไรวิตามินอะไรหลายๆอย่างให้เข้าไปพวกนั้นก็คือเหมือนกินกาแฟทางตูดเนี่ยเท่านั้นเองนะครับถ้าคุณอยากจะกินกาแฟทางตูดแทนที่จะกินทางปากก็ตามสบายนะครับ ถ้าท้องผูกมันช่วยได้แต่ถ้าสามารถที่ให้พวกกาแฟเอาอะไรไปล้างพิษออกมาจากตับนี่เป็นไปไม่ได้นะครับในโลกเราไม่มีการทำแบบนั้นนะครับถึงแม้ว่าคนที่จะโฆษณานั้นเป็นหมอก็ตามผมก็ยังบอกได้เลยว่าอันนั้นน่ะผิดนะครับการฉีดอะไรเข้าไปในร่างกายเพื่อ detox นะครับ chelation ทุกอย่างอันนี้ผมเคยเล่าทำคลิปไปแล้วมันก็ไม่สามารถทำได้แบบนั้นนะครับแล้วมันก็ไม่สามารถช่วยอะไรเรื่องถุงน้ำดีที่มันมีนิ่วด้วยนะครับ วิทยาศาสตร์ปลอมเนี่ยมันมีเยอะแยะดังนั้นคุณต้องมีหน้าที่รู้นะครับว่าอะไรคือวิทยาศาสตร์ปลอมที่สำคัญคุณคิดง่ายๆเลยวิทยาศาสตร์ปลอมคืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องเสียตังค์เองแล้วมันจะแพงคุณสังเกตดูก็ได้อะไรที่ประกันไม่จ่ายคุณน่ะอะไรที่ประกันไม่ยอมจ่ายอะแล้วคุณต้องไปเสียตังค์เองเยอะๆเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยบอกเลยของปลอมชัวร์นะครับร่างกายมีศูนย์ควบคุมอุณหภูมิเองมีครับ พ่ออายุ87ไตเสื่อมเหลือ28%ควรงดโปรตีนทุกอย่างไหมไม่ควรอย่างยิ่งครับไตเสื่อมห้ามงดโปรตีนเด็ดขาดไม่ฉะนั้นจะแย่ลงนะครับกินโปรตีนได้แต่อย่าไปกินจนเยอะเกินไปไม่ต้องไปกินเสริมนะครับกินจากอาหารธรรมดานี่แหละหมาตัวแรกของผมชื่ออะไรอืมนั่นสิหมาตัวแรกชื่ออะไรเนาะหมาตัวแรกชื่ออะไรผมก็ลืมไปแล้วอะหมาตัวแรกมันตายไปก่อนที่ผมจะได้เลี้ยงนะครับ เพราะว่ามาตัวเล็กๆแล้วก็ติดเชื้อสักอย่างแล้วก็เสียไปตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยนะครับเรายังไม่ทันจำชื่อมันเลยด้วยซ้ำไปนะครับอืไม่ได้ถามอะไรก็พักผ่อนนะครับดื่มน้ำผลไม้แยกกากในวันที่1-2แล้ววันที่2ดื่มน้ำมะละกอผสมน้ำมะนาวพอรุ่งขึ้นมาขับถ่ายออกมาเป็นเม็ดสีเขียวๆที่เรียกว่านิ่วจริงไหมครับไม่จริงครับมันไม่มีอะไรที่มันเป็นแบบนั้นหรอกครับนั่นคิดไปเองแล้วนะครับถ่ายออกมาอะไรมันก็เป็นชิ้นพวกอุจจาระที่มันอยู่ตรงนั้นแหละไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เรากินเข้าไปเลยนะครับอืม นอนไม่น้อยกว่า8ชั่วโมงทำไมตื่นมาแล้วรู้สึกไม่เฟรชไปตรวจการนอนหลับเลยครับอันนี้พูดหลายรอบมากๆเลยนะครับแสดงว่าเราไม่เคยฟังไลฟ์ผมแน่ๆนะครับเพราะว่าผมเคยตอบไปหลายรอบว่าถ้าเรานอนแล้วเรารู้สึกไม่ปกตินอนหลับเพียงพอแต่มันยังง่วงอยู่ต้องไปตรวจการนอนหลับเสมอว่ามีการหยุดหายใจในขณะหลับหรือเปล่านะครับถ้ามีก็ต้องรักษานะครับคนสมส่วนอยากกินข้าวกินอาหารให้ได้เยอะกินแล้วอิ่มไวทำยังไงดีอยากกระตุ้นให้อยากอาหารก็กินมื้อเล็กแต่บ่อยขึ้นสิครับนะ เป็นเหมือนลมผ่านหูตลอดเวลามา2วันเคยรักษาโดย Dimen หายแต่นี้ไม่หายถ้าไม่หายก็ต้องไปตรวจครับโรคเราเนี่ยเวลาที่เราเป็นอะไรสักอย่างแล้วเราไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรคือเราต้องไปหาหมอเสมอนะอืม
แล้วลมผ่านหูนี่คือบางทีถ้าแน่ๆว่าเสียงมันเหมือนเสียงลมผ่านจริงๆเนี่ยมันจะเป็นท่อที่เชื่อมระหว่างหูชั้นกลางกับโพรงจมูกเราชื่อว่า Eustachian tube มันมีปัญหาซึ่งต้องไปแก้ไขตรงนั้นมันถึงจะดีขึ้นนะครับแต่ก่อนอื่นต้องไปพิสูจน์ว่ามันเป็นปัญหาตรงนี้จริงหรือเปล่านะครับออกกำลังกายอะไรวันนี้ยังไม่ได้ออกเลยครับ D2 กับ D3 ต่างกันอย่างไรD2 จากพืช D3 มาจากสัตว์ครับคนที่ต้องทานวิตามินดีควรเลือก D2 หรือ D3 เลือกอะไรก็ได้ครับเราดูที่ความต่ำของวิตามินดีในเลือดเราเท่านั้นครับอยากได้ตัวไหนก็ได้หมดเลยนะสำหรับผมก็ไม่เห็นมันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับออกกำลังกายยกของหนักมามีปวดจี๊ดที่อกไปเอกซเรย์ไม่เจออะไรเอกซเรย์ไม่น่าจะเจออะไรอยู่แล้วครับเพราะส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อมีอาการน้อยลงแต่ยังไม่หายเจ็บเอกซเรย์ซ้ำไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ไอ้พวกเนี้ยเอ็กซเรย์ซีทีไปมันจะไม่เห็นอะไรเพราะว่ามันเป็นที่กล้ามเนื้อนะครับแล้วกล้ามเนื้อเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยังมีการทำอะไรที่มันผิดท่าอยู่แล้วไม่รู้ตัวผิดซ้ำๆมันจะเรื้อรังบางคนเป็นตลอดชีวิตแล้วก็ไม่หายดังนั้นข้อแรกก็คือต้องดูว่าตัวเองทำอะไรที่มันผิดท่าอยู่หรือเปล่านะครับถ้าไม่รู้ให้ไปหานักกายภาพดูการกระทำของเราดูซิว่าเรามีตรงไหนที่ผิดพลาดไหมต้องแก้ไขแล้วถ้าสมมุติว่าเราทำทุกอย่างถูกท่าแล้ว ต้องมีท่าบริหารที่ใช้ในการแก้ไขกล้ามเนื้อที่มันปวดตรงบริเวณนั้นนะครับมีแค่นี้เลยไม่ต้องไปตรวจอะไรเพิ่มเติมให้เสียเวลาเสียเงินนะครับเพราะว่าตรวจไปคุณก็จะไม่เจออะไรอยู่ดีนะฮะแล้วหมอก็จะให้ยาแก้ปวดเหมือนเดิมนั่นแหละครับติด HPI เมื่อ5เดือนที่แล้วแต่ตอนนี้มีอาการปวดและรักษาหายแล้วท้องเป็นๆหายๆจะมี PHEF ถ้าไม่แน่ใจก็กลับไปตรวจใหม่ครับนะคือโรคอะไรก็แล้วแต่ที่เราพยายามปฏิบัติตัวแล้วมันไม่ดีขึ้นโรคพวกเนี้ยต้องถามหมอเสมอนะคือมาถามผมแล้วถ้าผมตอบแล้วมันไม่ตรงกับสิ่งที่เป็นเนี่ยคุณก็จะเสียเวลาโดยใช่เหตุนะครับล้างสารพิษในตับและนิ่วในถุงน้ำดีอันนี้เป็นไปไม่ได้ครับอืมไม่มีจริงอยู่แล้วนะครับ ก่อนการตั้งครรภ์ฉีดวัคซีนกี่อย่างน่าจะหลายอย่างอยู่นะครับคุณต้องแน่ใจว่าคุณไม่ตั้งครรภ์มันถึงจะฉีดวัคซีนเชื้อเป็นได้เพราะถ้าเป็นตั้งครรภ์ไปแล้วไปฉีดพวกนั้นไม่ได้นะมันลูกป่วยได้แต่ถ้าคุณไม่มีภูมิแล้วติดเข้าไปคนท้องก็จะโชคร้ายมากนะครับเช่นพวกไวรัสเรื่องของสุกใสเนี่ยต้องมี MMR เนี่ยต้องมีนะครับต้องฉีดให้ได้แน่ๆฉีดก่อนตั้งครรภ์ด้วยถ้าไปฉีดตอนตั้งครรภ์ฉีดไม่ได้แล้วนะฮะ พวกนี้เป็นหลักนอกนั้นก็โควิดไข้หวัดใหญ่พวกนี้ฉีดให้หมดนะครับกรอกตาไปมารู้สึกปวดพรุ่งนี้ทำ CT scan รู้สึกกังวลจังก็เดี๋ยวก็รู้นะครับเวลาไปทำ CT scan ก็จะได้รู้นะครับบางคนกรอกตาไปมารู้สึกปวดเพราะว่าความดันมันสูงความดันในลูกตาขึ้นเป็นไมเกรนหรือมีอะไรไปอยู่ในลูกตาก็ได้ทั้งนั้นนะครับดังนั้นต้องไปตรวจดูนะฮะเอ๊เดี๋ยววันนี้เราจะตอบคำถามใครดีเพราะว่าเราจะลองเลือกตอบดีกว่าเนาะถ้าเราตอบทุกคนมันจะเยอะเกินไป อีกไม่นานนี้ผมอาจจะเป็นการเก็บเงินถามแล้วก็ถ้าถามแล้วเก็บเงินจะตอบแล้วนะเพราะว่ามันรู้สึกทำมาหลายไลฟ์เนี่ยมันมีหลายๆคนซึ่งแบบถามคำถามที่ผมเคยทำคลิปไปทั้งหมดแล้วแต่ว่าไม่มาดูแล้วไม่ได้กลับไปดูนะครับอาจจะด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่นะครับผมก็คิดว่ามันมันไม่น่าจะได้แล้วนะมันไม่ควรจะดีเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณทำงานแล้วคุณทำให้ฟรีตลอดเวลาเนี่ย คุณก็หวังว่าคนที่คุณทำงานให้เนี่ยเขาน่าจะเห็นคุณค่าของคุณบ้างน่าจะต้องแบบไปดูซิว่าเฮ้ยอะไรอย่าไปทำรกในห้องเลยนะถ้าคุณทำงานให้เขาหรือว่างานบางอย่างเขาควรจะต้องช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแทนที่จะมาพึ่งคุณตลอดเวลานะครับนี่แหละสิ่งที่ผมไม่ต้องการก็คือว่าพอผมตอบคำถามครบทุกอย่างเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกๆคนเวลามีอะไรปุ๊บก็จะมาถามเสมอโดยที่ไม่หาข้อมูลเองซึ่งมันเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่าเป็นการสปอยอะ เหมือนเป็นถ้าภาษาอังกฤษเราเรียก spoon feeding คือให้อาหารแต่ไม่ได้สอนให้หาอาหารนะครับเหมือนถ้าเรามีเงิน10,000 บาทเนี่ยผมให้คุณไป10,000 บาทแต่เพราะผมไม่สอนวิธีหาเงินให้คุณเนี่ยสุดท้ายคุณก็จะมาแบบเอาเงิน10,000 บาทหมดไปแล้วเนี่ยจะไปขอใครดีไปขอใครดีขออีกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้จักว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เรามีเงินมาด้วยตัวเองนะครับนี่ก็เหมือนกันเราต้องหัดหาความรู้ด้วยตัวเองนะครับแต่นั้นเนี่ยยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็รอดูไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันบางที่เนี่ยคือผมเห็นเกณฑ์ในการตอบคำถามของบางที่เนี่ยจะเข้มข้นกว่านะครับเช่น
อาจจะต้องเป็นเมมเบอร์อาจจะตอบเพิ่มหน่อยนะครับถ้าคนไหนที่อ่าเป็นท็อปแฟนอาจจะตอบก่อนคนไหนที่บริจาคเงินตอบก่อนเลยนะครับบางคนก็ต้องแบบมีการแคปหน้าจอมาด้วยว่าเป็นอย่างงี้แล้วถึงจะตอบนะครับผมอาจจะไม่ขนาดนั้นนะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันต้องรอดูว่าปัญหาเรื่องที่ถามมามันเยอะขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่าแล้วผมไม่ได้สนใจเรื่องว่าถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยมันผิดจรรยาบรรณอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวนะที่ผมมาตอบคุณเนี่ยมันก็นอกเหนือจรรยาบรรณมากแล้วนะเนี่ยถูกไหมอืม เครื่องดื่มวิตามินซีก็อย่างที่เมื่อกี้ตอบไปครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ขาดวิตามินกินเข้าไปมันไม่ได้ช่วยอะไรเพิ่มเติมนะครับกินน้ำอุ่นใส่มะนาวตอนท้องว่างก็อาจจะแสบท้องได้นะครับตรวจเป็นโรคอึเน่ามีจริงหรือเปล่ามันน่าจะเป็นอึมันอยู่ในท้องนานจนเกินไปนั่นแหละครับมันไม่ได้เน่าหรอกครับแต่ว่ามันจะทำให้ท้องผูกมากนะครับเครื่องดื่มที่เขียนว่า Postbiotic ในร้านสะดวกซื้อมา10นาทีแล้วท้องเสียเกือบวันเกี่ยวกันหรือเปล่าก็อาจจะเกี่ยวได้ครับ มีแถวเม็ดตรงถุงอัณฑะเส้นพาดรูก้นเวลาเดินเยอะๆมักจะบวมมีวิธีแก้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรก่อนนะครับต้องไปตรวจดูว่ามันเม็ดอะไรกันแน่นะครับมันอาจจะเป็นฝีหรืออะไรสักอย่างก็ได้เนาะทานอะไรหรือยังทานไปแล้วครับทานโปรตีนไปแล้วเนาะย้ายมืออีกไหมก็อาจจะนะครับยังไม่แน่ใจ ถ้าไม่มีสติความถ้าไม่มีสติคิดมากจะหายใจเร็วมีวิธีแก้หรือเปล่าต้องใช้มีสติถูกแล้วครับคือเราไม่มีวิธีแก้เนาะสติเราก็ต้องสร้างมันขึ้นมาเองนะครับบางคนมันมีสติง่ายอยู่แล้วโดยกำเนิดมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่บางคนเนี่ยวอกแวกง่ายนะครับมีอะไรนิดนึงก็จะคิดหัวสมองเราไปแล้วนะครับมันก็จะมีปัญหาพวกนี้ก็ต้องหันมาทำการสร้างสตินะครับ ถ้าคุณสร้างไม่เป็นเนี่ยวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุดแต่ว่ามันทำยากหน่อยก็คือการออกกำลังกายโดยทำจนกระทั่งเหนื่อยมากๆภาวะนี้แหละมันจะทำให้สติอยู่กับตัวคุณตลอดเวลาเพราะว่าสติคุณจะต้องมาช่วยในการหายใจยังไงให้มันทันนะครับแต่แน่นอนเวลาผมบอกอย่างนี้ไปเนี่ยมันมีไม่กี่คนหรอกครับที่จงใจไปออกกำลังกายจริงๆจังๆนะครับมันก็ทำได้อยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวสักพักก็ไม่ทำพอไม่ทำเสร็จปุ๊บก็บอกว่าโอ้โฮเนี่ยมันไม่เห็นหายเลยทำไมทำมา2 วัน3 วันแล้วมันยังมีอาการแบบนี้อยู่นะก็แหมยังไม่ได้ทำนานพอนี่เนาะใช่ไหมครับ ถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วลิสงทุกๆวันดีหรือเปล่าไม่ได้จำเป็นจะต้องกินทุกวันนะครับอืมฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่ามีครับเจ็บปวดบริเวณที่ฉีดแล้วก็ไข้ขึ้นได้นะครับฉีดผ่านไปแค่สัปดาห์เดียวก็ติดไข้หวัดใหญ่นี่ไม่แปลกใจเลยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาอย่างน้อย2 อาทิตย์กว่ามันจะได้มีภูมิเต็มที่ครับยืดความยาวเทโลเมียร์ได้จริงหรือเปล่าจริงครับแต่ไม่ได้ด้วยอาหารเสริมด้วยการออกกำลังกายถ้าคุณออกกำลังกายสม่ำเสมอเทโลเมียร์มันจะยาวขึ้นด้วยตัวมันเองนะครับ ดูตัวเองอย่างไรให้อายุยืนและแข็งแรงให้นานที่สุดไปตามคลิปของผมครับเคยสอนไว้แล้วว่าทำยังไงได้บ้างนะครับแต่แน่ๆคือออกกำลังกายนอนพักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียดไม่ใช้สารเสพติดนะครับทานอาหารให้มันสมดุลไม่สุดตรงไปทางใดทางหนึ่งนะครับมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมให้ดีนะฮะพวกเนี้ยนะฮะเวย์โปรตีนถ้ากินเกินวันหมดอายุก็ทานได้ครับไม่มีปัญหาตรวจระดับวิตามินในร่างกายดีหรือเปล่าก็ได้ครับไปตรวจนะฮะแต่มันรู้สึกจะต้องเสียตังค์เองมั้งครับ ฉีดวัคซีนในกรณีที่ยังไม่ครบ2 สัปดาห์ในการสร้างภูมิคุ้มกันมีผลช่วยลดการติดเชื้อที่รุนแรงในครั้งนี้บ้างหรือเปล่าอืมน่าจะไม่นะถ้ามีมันก็น้อยมากนะครับกระดูกสันหลังคดในวัยรุ่นมีโอกาสทำให้กลับมาตรงได้ภายหลังกายภาพบำบัดหรือเปล่าถ้ามันน้อยเนี่ยมีโอกาสแต่ถ้ามันเยอะเนี่ยไม่มีโอกาสครับ22 ปีวิ่งเบาๆอยู่ๆก็ปวดหัวกลางกระหม่อมแล้วปวดแบบ tension headache ตอนนี้ยังปวดอยู่ปวดมากน้อยแล้วแต่เวลาสาเหตุมาจากการวิ่ง อันนี้ไม่แน่ใจครับถ้าเป็นอย่างงี้มาตลอดชีวิตเนี่ยก็น่าจะเกี่ยวข้องกับการวิ่งแต่ถ้ามันไม่ใช่เพิ่งจะมาเป็นเอาคราวนี้ที่ไปวิ่งเนี่ยมันไม่น่าใช่นะมันน่าจะมีเหตุผลอื่นแล้วก็การวิ่งเป็นตัวกระตุ้นเสียมากกว่านะครับทำไมนัดเจอหมอที่อเมริกายากมากนัดทีต้องรอ2-3เดือนแถมบางครั้งหมอไม่ว่างเราต้องเลื่อนนัดเราอีกเพราะว่าอเมริกาเนี่ยเขาเน้นถึงคุณภาพชีวิตของหมอด้วยเช่นกันไม่ใช่คุณภาพชีวิตของคนไข้เพียงอย่างเดียวซึ่งแตกต่างจากประเทศไทยคืออะไรก็หมอนะครับเราเป็นอะไรนิดหนึ่งก็เข้าไปหาหมอได้ง่ายหมอก็เลยภาระหนักขึ้นทุกวันนะครับคนไข้ก็ได้เจอหมอทีเดียวสั้นๆนะครับแล้วก็หมอก็ตรวจได้ไม่ละเอียดก็จะมีปัญหาอีกนะครับอเมริกาเลยแก้ปัญหาด้วยการที่บอกว่าเฮ้ยคุณต้องมาตามขั้นตอนคุณเจอหมอได้
ถ้าเกิดคุณจำเป็นจะต้องเจอจริงๆมันฉุกเฉินจริงๆคุณไปห้องฉุกเฉินแต่นั่นก็เหมือนกับว่าคุณจะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับหรือไม่ก็ไป Urgent Care คุณก็เจอหมอได้ทันทีเหมือนกันนั่นแหละแต่มันก็ต้องจ่ายนอกเหนือจากปกตินะครับเพราะเขาต้องการให้แน่ใจว่าคุณจำเป็นจะต้องใช้บริการทางการแพทย์จริงๆไม่ใช่ว่าอยู่ๆป่วยแล้วก็ไปป่วยแล้วก็ไปเสมอนะครับป่วยแล้วไปได้นะแต่ต้องมีความจำเป็นจริงๆจำเป็นแค่ไหนที่จะต้องไปหาหมอนะครับเขาก็จะกำหนดด้วยว่าจำเป็นขนาดที่คุณยอมเสียตังค์เองหรือเปล่าถ้ามันจำเป็นมากเลยโอ้โฮฉันไม่ได้ฉันต้องเจอหมอให้ได้อะไรอย่างเงี้ยจำเป็นมากขนาดที่คุณยอมเสียตังค์เยอะขนาดนั้นเพื่อไปหาหมอไหมถ้ามันจำเป็นขนาดนั้นโอเคคุณไปหาเลยได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันถ้าเร่งด่วนต่อชีวิตจริงๆอันนั้นเขาไม่ได้สนใจคุณแล้วเขาเจอคุณข้างทางเขาก็พาไปส่งโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับเนื้องอกในสมองหลายก้อนไม่มีอะไรที่ห้ามกินครับกินได้หมดนะฮะยกเว้นของที่มันสกปรกนะฮะ Sleep nausea คืออะไรผมไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนนะครับแต่มันแปลว่าการคลื่นไส้อาเจียนในเวลาที่เราหลับอยู่นะครับ ข้อมูลนอนหลับ Smart Watch เชื่อได้ไหมเชื่อได้บ้างครับผมเคยทำเรื่อง Smart Watch ไปแล้วนะครับลองย้อนกลับไปฟังดูทานยาปรับฮอร์โมนผิดสลับวันสลับเวลาจะมีผลเสียอะไรหรือเปล่ามักจะไม่มีถ้าเป็นแค่ครั้ง2ครั้งนะครับชาติพันธุ์เกี่ยวข้องกับความแข็งแรงหรือเปล่าเกี่ยวครับคิดเห็นยังไงกับนิยายวิทยาศาสตร์เนื้อหาในนิยายมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่ามีได้บ้างครับแต่ก็ไม่เสมอไปเนาะ อายุ50เพิ่งหมดประจำเดือนมาได้8เดือนรู้สึกร่างกายอ่อนเพลียตื่นมาปวดกล้ามเนื้อตามข้อแนะนำว่าต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมอันนี้คือออกกำลังกายทุกวันนอนพักผ่อนเพียงพอไม่เครียดกินอาหารให้มันสมดุลหรือยังถ้ายังทำก่อนเลยครับอันดับแรกนะฮะมีวิธีแก้อาการคอยื่นไหมครับก็เราต้องหดคอครับต้องมีสติกับการหดคอหรือไม่งั้นก็ต้องไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อต้นคอข้างหลังเยอะๆหน่อยนะครับ รักษาปอดแตกปอดรั่วมาควรระวังการใช้ชีวิตยังไงบ้างอายุ19ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งไปดำน้ำแล้วก็อย่าเพิ่งไปขึ้นเครื่องบินนะครับต้องรออย่างน้อย2อาทิตย์นะแต่ถ้าว่ามันยังรั่วมันแตกอยู่เนี่ยต้องไปหาเหตุผลแล้วว่ามันมีอะไรนะที่ทำให้เป็นแบบนั้นเช่นเป็นโรคแรมหรือเปล่าโรคแรมผมเคยทำคลิปไปแล้วต้องลองไปฟังดูนะครับหรือมีโรคที่มันมีเนื้อเยื่อบุโพรงมดลูกมันเจริญผิดที่ไปที่ปอดแล้วปอดแตกปอดรั่วหรือเปล่าถ้ามีแบบนั้นก็ต้องอาจจะต้องใช้ยาคุมนะครับช่วยได้นะ 5 ขวบหายจากหวัดมา2-3วีกแล้วแต่ยังมีก้อนที่หลังหูอันตรายไหมครับอันตรายได้ครับมันเป็นฝีได้นะต้องไปรักษาดูนะครับถ้าตากระตุกไม่ทราบว่าบ่งบอกอาการของโรคอะไรได้บ้างไม่ได้บ่งบอกอาการโรคอะไรเลยสักโรคเดียวครับส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นแบบนั้นก็มีหลายเหตุผลเช่นคุณไม่ได้นอนคุณเครียดคุณเหนื่อยมากจนเกินไปนะครับเป็นหลักแต่ถ้ามันกระตุกตลอดเวลาแล้วเรารำคาญเนี่ยไปหาหมอตาได้เขาจะสามารถฉีดยาบางอย่างได้นะครับ หมอนรองเข่าขาดเย็บซ่อม4ปีตอนนี้เข่าเสื่อมปวดเข่าซ้ายทานแคลเซียมวิตดีกลูโคซามีนเข่าไม่บวมรอ MRI ก็ดีแล้วครับกินแมกนีเซียมแนะนำกินคอลลาเจนไม่ได้แนะนำครับอยากจะกินก็กินได้ครับนะบางคนกินแล้วมันก็ช่วยแต่ว่าผมคิดว่าของคุณเนี่ยกินไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมานะครับติดตามหมอฟ้ามาแล้วดีเลยครับติดตามเยอะๆหน่อยนะฮะตอนนี้ขยับดึกขึ้นเรื่อยๆเวลานอนก็ลองเปลี่ยนแปลงเวลาก็ได้มันไม่ต้องดูไลฟ์ของผมก็ได้นะไลฟ์ผมมันอัดไว้อยู่แล้วเราสามารถไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับยกเว้นว่าเรามีคำถามอะไรที่อยากมาถามนะฮะทำไม Detox ล้างลำไส้ด้วยกาแฟถึงไม่ช่วยอะไรเห็นบางทีเดี๋ยวมันประกอบตามเยอะๆมันช่วยอย่างเดียวคือช่วยให้เราท้องไม่ผูกอะครับแต่มันไม่ได้ช่วยทำอะไรอย่างอื่นมันไม่สามารถล้างพิษได้นะครับไม่ได้ล้างพิษอะไรเลยนะครับอืมผมก็ต้องถามก่อนเลยดีกว่าว่าคือคนที่อ้างว่าสิ่งนี้มันสามารถช่วยอันนั้นอันนี้ได้เนี่ยเขาต้องเป็นคนพิสูจน์ว่ามันช่วยได้จริงๆก่อนไม่ใช่มาบอกว่าเฮ้ยทำไมหมอถึงบอกว่ามันไม่ได้ผล นะครับตรงกันข้ามนะครับคนที่เขาแนะนำอะไรที่นอกเหนือจากทางการแพทย์ต้องเป็นคนพิสูจน์ถ้าเขาพิสูจน์ได้ผมถึงจะเชื่อไม่ใช่ว่าต้องให้หมอที่ไม่ได้เห็นด้วยกับของพวกนั้นมา debunk หรือมาพูดว่าทำไมมันถึงไม่ได้ผลนะครับตรงกันข้ามเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนเราเนี่ยอาจจะคิดอะไรที่มันแปลกๆอย่างนี้นะฮะตัดผมเองหรือเปล่าตัดผมเองครับให้ถามคำถามโดยกด Super Thanks ดีไหมครับดีครับนะเราจะได้หาตังค์แล้วตอนนี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวบางทีเราก็ไปถามหมอคนอื่นเขาทำอาหารเสริมขายเขาอะไรขายแต่คือผมอะไม่อยากจะขายของพวกนั้นเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นที่สำคัญนะ
คือมันจำเป็นสำหรับบางคนเท่านั้นแต่ไม่ได้จำเป็นสำหรับคนทั่วไปนะครับแล้วผมก็ไม่ต้องการจะหลอกใครด้วยนะครับอืมฟัง Melatonin สงสัยว่าโรงพยาบาลมีสั่งจ่ายไหมครับมีครับมีคนถามคำถามซ้ำด้วยนั่นสิครับเนาะมีคนตอบเยอะขึ้นเมื่อก่อนหมอต่างๆตอบน้อยมากหลายหมอตอนนี้ไลฟ์มากขึ้นด้วยยังแอบคิดว่าเห็นช่องผมหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับแต่ตอบกันเยอะๆเนี่ยดีแล้วครับจะได้ช่วยกันแบ่งเบาภาระนะครับ ทีนี้พอตอบเยอะๆแล้วเนี่ยแต่ละคนฟังแล้วต้องเอาไปคิดต่อต้องเอาไปเป็นความรู้ในการใช้นะครับผมไม่ได้ต้องการให้คำตอบสำเร็จรูปแล้วก็เฮ้ยแค่นั้นจบแล้วครั้งต่อไปมีปัญหาก็มาถามใหม่อันนี้ไม่ได้นะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไหนที่ผมอธิบายไปแล้วเนี่ยผมจะไล่ให้ไปดูเรื่องคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับมันจะได้เข้าใจทั้งเรื่องถ้าเกิดคนเดิมมาถามเรื่องเดิมซ้ำเนี่ยผมเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งคือ ถึงแม้ว่าผมจะความจำไม่ค่อยดีนะแต่ถ้าเป็นเรื่องพวกเนี้ยผมจะจำได้แม่นว่าคนเนี้ยเคยถามผมแล้วหรือไม่ก็คลับคล้ายคลับคลาว่าเคยถามแล้วแล้วผมเคยแนะนำให้ไปดูคลิปเหล่านั้นแล้วถ้าผมแนะนำไปแล้วนะรอบหนึ่งแล้วไม่ได้ไปทำมาแล้วผมรู้ได้ว่าจากคำถามที่เขาถามมาเนี่ยเขายังไม่ได้ไปดูแน่นอนอันเนี้ยเราจะไม่ตอบแล้วนะครับหรือใครที่ถามซ้ำมาหลายๆรอบเนี่ยอันนี้จะเริ่มไม่ค่อยตอบแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือบางคนเนี่ยถามแล้วถามซ้ำอย่างเช่นในคอมเมนต์เป็นต้นนะ เขาถามอันหนึ่งผมตอบไปเขามาถามอีกอันหนึ่งตอบไปแล้วมาอีกอันหนึ่งไอ้อย่างเงี้ยหลายๆครั้งเราก็จะไม่ตอบแล้วเหมือนกันเพราะมันเยอะเกินแล้วนะฮะอืมกินน้ำอัดลมไหมครับกินครับแล้วเวลารู้สึกผิดเวลากินของไม่มีประโยชน์ไหมไม่เคยเลยครับเพราะว่าผมไม่ได้กินเยอะนะเป็นฝีบ่อยๆยังมีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองไหมมีครับแต่มันไม่เกี่ยวอะไรกับฝีนะครับมันจะเป็นก็เป็นของมันเองได้นะครับ บางคนแค่อยากคุยกับผมหรือเปล่าอืผมก็คุยได้บ้างเนาะคุยให้มันเหมาะสมแล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีเราก็ต้องทราบก่อนว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้อยากจะคุยมาทุกๆอย่างแล้วผมก็เป็นไปไม่ได้ที่จะคุยครบทุกคนถูกไหมมีคนส่งข้อความมาส่วนตัวก็ค่อนข้างเยอะนะผมก็ไม่ได้คุยกับคนพวกนั้นสักเท่าไรนะครับบางทีก็คุยบางทีก็ไม่คุยไม่มีเกณฑ์อะไรชัดเจนนะครับมันอยู่ที่ความรู้สึกอยากคุยล้วนๆนะบางทีก็ไม่ได้อยากคุยบางทีก็คุยได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าคนไหนที่ส่งข้อความมาทางยูทูบนี่แหละมันก็จะมีบางคนมาคุยเล่นผมก็จะก็ช่างมันนะครับแต่ถ้ามันหนักข้อเข้าเราก็จะพิมพ์ไปบอกเราไม่ได้อยากจะคุยเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาเรื่อยๆเราก็บล็อกแล้วมันมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยมาอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวก็มาอีกนะครับสอนไปแล้วก็ยังมาอีกเหมือนเดิมเลยอันนี้ก็เนาะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่กดบล็อกได้เร็วมากเลยกดปุ๊บหายปั๊บทันทีนะครับมากี่รอบก็สามารถกดได้อย่างรวดเร็วนะฮะถ้าไม่ถ้าไม่แก้ไขตัวเองนะครับ ชอบน้องไซแต่เลี้ยงไม่ไหวมีแบบย่อส่วนไหมมีครับมันมีไซบีเรียนจิ๋วผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเหมือนกันแต่ผมเคยเห็นที่อเมริกาเนี่ยมีคนเลี้ยงอยู่อยู่ข้างๆบ้านเองมั้งไซบีเรียนเนี่ยตัวเท่าโรซี่เนี่ยไม่ได้ใหญ่ไปกว่าโรซี่เลยนะแล้วเขาบอกว่ามันตัวเต็มวัยแล้วด้วยนะครับตัวเท่านั้นเองนะจำชื่อไม่ได้แล้วน้ำมันรนบ่อยกินทำให้กระดูกพรุนจริงหรือเปล่าจริงครับดื่มแอลกอฮอล์ไหมดื่มครับเวย์โปรตีนอยู่ได้ประมาณกี่เดือนอันนี้ผมก็ไม่เคยไปนับมันเหมือนกันนะครับ พ่อไปทะเลชอบไปซื้อปลามามากๆแล้วเก็บเข้าช่องฟรีซไว้นานๆเก็บไว้3เดือนจะมีปัญหาไหมครับมีครับไม่อร่อยครับแต่มันไม่มีอะไรที่มันเป็นปัญหาเรื่องโภชนาการเรื่องกินไม่ได้เรื่องแบคทีเรียโตอันนี้ไม่มีปัญหาถ้าอยู่ในช่องฟรีซนะถ้าอยู่ช่องธรรมดาเนี่ยมันเสียนะครับตอนเข้าฉากเด็กๆเคยดูคลิปช่องนี้แต่ว่าตอนหลังไม่ค่อยดูแล้วอืมนั่นสิเนาะจัดการกับ overthinking ยังไงดีลองไปฟังคลิปเรื่องการคิดมากนะครับว่าจะต้องแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับ เราต้องเขียนมันออกมานะครับถ้าเราไม่เขียนมันออกมาเราจะคิดวนไปวนมาอยู่ในหัวแล้วบางทีเราคิดเรื่องเดิมด้วยนะครับเก็บเลยเห็นด้วย1เสียงจะได้กล้าถามผมก็ว่างั้นเหมือนกันนะเพราะถ้าไม่เก็บมันก็จะไม่แฟร์กับคนอื่นถูกเปล่าส่วนบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเราเก็บตังค์นี่มันไม่ควรทำอย่างงี้อะมันจะมีคนพูดอย่างงั้นมันมีแต่ก่อนมีคนคนหนึ่งบอกว่าพอผมให้เฉพาะเมมเบอร์เนี่ยตอบคำถามถามคำถามได้ในวันหนึ่งเนี่ย เขาจะบ่นมาบ่นแหลกเลยแล้วถ้าแล้วทำคนไม่มีตังค์นี่ทำยังไงอย่างงู้นอย่างงี้คือแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะเราก็ให้โอกาสคนมากพอวันไหนที่ไม่มีตังค์เราก็แบบอุตส่าห์มาตอบให้เหมือนกันนะครับหรือจะถามเราในช่องทางปกติก็ได้เราก็ตอบอยู่ดีนะครับผมก็ตอบด้วยตัวเองอยู่ดีดังนั้นเนี่ยก็มันต้องแล้วแต่เนาะถูกไหมอืม
รักษาโรคข้อเข่าเสื่อมด้วยการฉีดน้ำเลี้ยงข้อเข่าเทียมมีข้อควรระวังอะไรหรือเปล่ามันไม่ใช่การรักษามาตรฐานต้องทราบก่อนแล้วมันอยู่ได้ไม่นานสามารถใช้ได้ในบางกรณีเท่านั้นไม่ได้แปลว่าฉีดเข้าไปแล้วมันจะได้ผลนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณทำใจว่าฉีดเข้าไปแล้วมันอาจจะไม่ได้ผลนะโอเคคุณก็ลองฉีดดูก็ได้นะครับอืมเป็นเซตเดิมนอกจากทามอยส์เจอไรเซอร์แล้วใช้ยาสระผม Nizoral ใช้ Cleanser ทาผิวแพ้แห้งง่ายใช้แล้วควรทายาอะไรไม่มีอะไรครับไม่มียาอะไรที่ต้องทานไม่มีวิธีอะไรที่รักษาเพิ่มเติมแล้วครับคือเซตเดิมเนี่ยมันเป็นโรคที่มันไม่มีทางหายนะมันหายไปแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ได้โดยเฉพาะเวลาที่เราเครียดนอนไม่พอเจ็บป่วยกำลังมีประจำเดือนมันก็จะออกมาในช่วงเวลานั้นนะครับหรือภูมิต้านทานเราบกพร่องด้วยสาเหตุประการต่างๆนานานี่แหละมันก็จะออกมาในช่วงนั้นนะทำได้แค่นั้นอย่างที่คุณทำเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับมันเป็นยีสต์อย่างหนึ่งที่มันจะออกมาตอนเวลาที่เรามีปัญหานะครับถ้าเกิดว่าทำแล้วมันเป็นบ่อยจนเกินไปเนี่ยลองไปปรึกษาหมอผิวหนังว่าไอ้ที่เราทำมาทั้งหมดมันมีอะไรเพิ่มเติมได้อีกหรือเปล่านะครับพึงพอใจในชีวิตปัจจุบันของตัวเองหรือเปล่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ได้ถึงสูงที่สุดนะครับ เจอผู้ป่วยที่ไม่มีประกันสุขภาพหรือเปล่าแล้วถ้าไม่มีจะทำยังไงก็เคยเจอครับแล้วขึ้นอยู่กับว่าเขาเจ็บป่วยแบบไหนนะครับถ้าเจ็บป่วยมากนะครับเราก็ต้องรักษาตามปกตินี่แหละนะครับเรารักษาเรื่องชีวิตเป็นหลักนะครับแต่ถ้าอะไรที่เขาจะมาขอเพิ่มเติมอันนี้เราให้ไม่ได้แล้วนะครับเช่นหมอไม่มียาที่มันดีกว่านี้เหรอยาตัวนั้นเห็นคนนั้นเขาใช้แล้วหายฉันใช้ไม่ได้เหรอก็ได้เหมือนกันแต่คุณต้องออกตังค์เองนะถ้าคุณออกตังค์เองไม่ได้ผมก็ช่วยคุณไม่ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเราจะสามารถรักษาได้ตามมาตรฐานเท่านั้น นะครับจะมากกว่านั้นไม่ได้นะครับแล้วถ้าจะมาบอกว่าเฮ้ยเราต้องมีการดูแลแบบ full service ห้องต้องดูดีทำไมไม่มาเก็บอุจจาระทำไมอย่างงู้นอย่างงี้ไอ้อย่างงี้คือเรียกร้องไม่ได้นะเพราะว่าคุณเนี่ยได้รับความช่วยเหลือนะครับแต่ถ้าเป็นคนอื่นที่เขามีเงินไปโรงพยาบาลเอกชนแพงๆเนี่ยเขาเอาตังค์ของเขาไปให้โรงพยาบาลเขาถึงมี full service แบบนั้นแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีอะไรเลยเรามีอะไรคุณก็ต้องเอาแบบนั้นถูกไหมครับไม่งั้นมันไม่ได้อันนี้เป็นตรรกะจริงๆเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวพอผมตอบแบบเนี้ยมันจะมีคนแบบมา drama ซึ่งผมไม่ได้สนใจหรอก drama เราก็ drama กลับเพราะเราเป็นนี่เราเป็นปีศาจของแท้อยู่แล้วเราไม่สนใจ drama นะใคร drama มาเราก็ด่ากลับนะครับเป็นธรรมดารักษาผิวหน้ายังไงบ้างออกกำลังกายครับหน้าผมนี่ออกกำลังกายเป็นหลักออกกำลังกายนอนให้พอล้างหน้าใช้ครีมทาหน้าเหมือนคนทั่วๆไปนะครับแต่ตัวไหนนี่บอกไม่ได้นะเพราะว่าเราไว้ใน member ถ้าอยากรู้ไปหาเอาเองใน member นะครับอืม อาการโยโย่เกิดจากอะไรมีวิธีแก้หรือเปล่าเกิดจากนิสัยเป็นหลักเลยครับนิสัยของเราเนี่ยเวลาที่เรากินอะไรสักอย่างจนชินแล้วเราไปได้ยาที่มันกดการอยากอาหารของเราพอเราหยุดไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยความอยากนิสัยเดิมๆเรามันออกมามันก็คราวนี้แหละกินแหลกเลยนะครับมันก็เลยน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับอาการเบื้องต้นของโรคหัวใจผมเคยไลฟ์เรื่องโรคหัวใจไปแล้วนะครับเพราะว่าโรคหัวใจเนี่ยมันมีหลายชนิดขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังพูดถึงโรคหัวใจแบบไหน ลิ้นหัวใจรั่วกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับเส้นเลือดหัวใจมันตีบการเต้นผิดปกติของหัวใจหรือมันเป็นโรคหัวใจอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดไม่รู้อะไรก็เอาสักโรคเดียวก่อนแล้วกันที่เหลือคุณต้องไปฟังไลฟ์อันนั้นเอาเองนะครับคือโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมันก็มักจะมีอาการหนักเหมือนมีคนมาเหยียบบริเวณหน้าอกตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะร้าวไปบริเวณกรามบริเวณหลังบริเวณแขนข้างซ้ายได้ นะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะฮะแต่ก็จะมีอันที่เป็นส่วนน้อยที่ไม่ได้เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับรายละเอียดต้องไปฟังในไลฟ์อันนั้นเองนะครับมือเท้าเป็นรอยช้ำง่ายแค่ยืนทำงานทั้งวันก็จะช้ำบวมเกิดจากอะไรได้ต้องไปตรวจดูนะครับว่ามีการแข็งตัวของเลือดผิดปกติอะไรสักอย่างหรือเปล่าที่ทำให้มันเป็นช้ำง่ายนะครับถ้ามีก็แล้วแต่ว่าเป็นโรคชนิดไหน เครียดมากวิตกกังวลซึมเศร้าทรมานขนาดนี้ถ้ามันเป็นขนาดนั้นผมแนะนำว่าคุณลองปรึกษาจิตแพทย์ดูดีกว่านะถ้าเราลองทุกวิถีทางมาแล้วคือออกกำลังกายก่อนแล้วนอนพักผ่อนก็ทุกวันได้อย่างดีนะครับไม่มีเรื่องอื่นที่มารบกวนจิตใจทานอาหารได้สมดุลไม่ใช้ยาเสพติดมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนรอบข้างอย่างดีแล้วมันไม่หายปรึกษาจิตแพทย์ก่อนเลยครับร้องเพลงจนเหนื่อยถือเป็นการออกกำลังกายไหมไม่ครับ พาพ่อไปตรวจที่โรงพยาบาลได้ใช้วิชาตั้งคำถามดีเลยครับนอกจาก CPAP วิธีรักษา OSA ที่ได้ผลรองลงมาคืออะไรการฝังพิลล่าผมไม่เคยได้ยินการฝังพิลล่าครับดังนั้นไม่รู้เหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ
แต่ว่าวิธีรองลงมาก็มี oral appliance นะครับหรือการใช้เครื่องกระตุ้นเส้นประสาทที่ลิ้นนะครับพวกเครื่อง Inspire พวกนี้เป็นต้นนะฮะเราใช้รักษาได้นะครับแล้วก็การผ่าตัดนะพวกนี้แต่ว่าไม่มีวิธีไหนที่มันได้ผลดีเท่ากับการใช้ CPAP นะครับในปัจจุบันบริษัทอาหารมาทำงานด้วยผมว่าผมยังไม่น่าจะขายอาหารเสริมนะว่าไม่ได้อยากจะขายนะครับเวลาหมอผ่าตัดต้องใช้ทีมเวิร์กใช่ครับเราสามารถเลือกผู้ช่วยพยาบาลเองได้หรือเปล่าได้ในบางกรณีครับตื่นมาปัสสาวะกลางคืน2-3ครั้งมีผลเสียต่อไตไม่ได้เกี่ยวอะไรกันครับดื่มได้นะฮะถ้าทานโปรตีนมากๆจะทำให้ไตทำงานหนักแค่วิธีการคำนวณโปรตีนต่อวันให้คูณที่1.2ถึง1.5บางทีนักกีฬาคูณ2-3เท่าของแต่ละตัวแต่ละคนไม่ทำให้ทำงานหนักขึ้นอยู่เหรอครับไม่ครับคนพวกนั้นไตเขาเป็นปกติตั้งแต่แรกสามารถทำเช่นนั้นได้แต่ถ้าเกิดคนที่มีปัญหาคือคนที่มีโรคไตแล้วจะกินให้มันเยอะๆเนี่ยอันนี้มีปัญหานะครับโดยทั่วไปเราก็ไม่เอาโปรตีนขนาดนั้นหรอกครับโปรตีนทั่วไปที่เราควรจะกินคือ1 กรัมต่อกิโลกรัมไม่ใช่1.2ไม่ใช่1.5ไอ้พวกนั้นคือกินในกรณีที่คุณเป็นโรคติดเชื้ออย่างรุนแรงแล้วก็ช็อกใน ICU อาจจะต้องกินถึง1.5หรือถ้าเกิดว่ามีภาวะไฟไหม้ทั้งตัวคุณต้องกินถึง1.5นั่นน่ะใช่นะครับแต่ถ้าคุณแค่ออกกำลังกายเล่นกล้ามธรรมดาเนี่ย1ก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องมากกว่านั้นนะครับยกเว้นว่าคุณเป็นคนที่ใช้สเตียรอยด์เยอะๆจนกระทั่งกล้ามเหมือนแบบใหญ่ๆไปเลยนะครับ Ronnie Coleman แบบพวกนั้นน่ะ Tom Platz อะไรพวกเนี้ยอย่างงั้นน่ะคุณกินไปเลย2-3เท่าของตัวเองไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นแค่คนกล้ามธรรมดาเนี่ยไม่ต้องก็ได้อย่างผมเนี่ยผมก็กินอย่างมากแค่1นะครับ1ต่อกิโลเท่านั้นเองนะครับหลังผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่โป่งพองเช็ดถูตรงที่จุดเปลี่ยนเส้นเลือดแดงเทียมได้หรือเปล่าได้ถ้าว่ามันสะอาดแล้วนะครับมันแผลหายแล้วก็เช็ดได้นะครับวิตามินดูดซึมได้ทางลิ้นได้ครับข้าวสากอ้วนเกินไปเจ้าของให้กินเยอะหมาอ้วนน่ารักมันดึงดูดคนมาดูอันนี้ผมว่าอาจจะไม่ใช่เนาะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมีคนมาคอมเมนต์เหมือนกันเพราะว่าผมเนี่ยคิดว่าน้องเขาเป็น Husky แต่ปรากฏว่ามีคนมาทักท้วงว่ามันเป็นอ่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะเป็นยีนด้อยของหมาชื่อ Undercoat something อะไรเงี้ยนะครับเป็น Siberian พันธุ์ยีนด้อยแล้วไอ้พันธุ์นี้มันอ้วนง่ายนะครับก็น่าจะเป็นสาเหตุอันนั้นเสียมากกว่านะครับ แต่ไม่ว่ามันจะอ้วนง่ายอ้วนยากยังไงนะมันน่าจะเป็นจาก metabolism ของร่างกายมันไม่ค่อยดีทำให้มันมีโอกาสจะอ้วนง่ายถึงแม้ว่าจะกินเท่ากับหมาตัวอื่นก็ตามนะครับพวกนี้อาจจะต้องให้การจำกัดอาหารและออกกำลังกายมากกว่าปกติเยอะเหมือนกันนะครับและที่สำคัญก็คือผมคิดว่าข้าวสารเนี่ยเขาน่าจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วแหละเพราะว่าถ้าเราไปเจอตอนที่เขาไม่สบายเนี่ยเราเจอน้ำตาลสูงมากนะครับซึ่งภาวะน้ำตาลสูงมากแบบเนี้ยในคนทั่วไปในหมาทั่วไปมันไม่ควรจะเป็นนะครับถ้าอยู่ๆมันสูงไม่ว่าจะเห็นจากเหตุผลอะไรก็แล้วแต่จะป่วยจะอะไรก็แล้วแต่ มันน่าจะต้องมีเบาหวานมาก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่าอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับอายุ64น้ำท่วมปอดมีหนองเยอะพ่อจะรอดหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้เลยครับมันก็มีโอกาสทั้งรอดและไม่รอดนะครับขึ้นอยู่กับว่าความแข็งแรงก่อนหน้านั้นเป็นยังไงบ้างในขณะนี้การเจ็บป่วยรุนแรงแค่ไหนนะครับมีภาวะแทรกซ้อนอะไรบ้างนะฮะแล้วการรักษาเนี่ยมันทำได้มากน้อยแค่ไหนที่สำคัญต่อให้รอดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสจะเสียชีวิตได้อีกเพราะว่ามันจะอ่อนแอแล้วก็เกิดการติดเชื้อซ้ำซ้อนหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นตามมาได้นะครับดังนั้นต่อให้รอดตอนนี้มันก็ต้องดูไปอีกยาวๆเลยนะครับดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมแนะนำว่าคุณลองไปถามคุณหมอเขาดีกว่าว่าตอนนี้น้ำท่วมปอดของเขาเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะโรคหัวใจเพราะโรคไตหรือโรคตับหรืออะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันก็ขึ้นกับโรคพวกนั้นด้วยนะฮะหนองเยอะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนองที่ไหนเนาะหนองที่ตัวที่ขาที่ปอดที่ที่ไหนนะครับดังนั้นเราก็ตอบอย่างอื่นไม่ได้นะครับ แต่ก่อนทำ Detox เดือนละ2-3ครั้งเดี๋ยวนี้เริ่มมา2ปีแล้วกลัวผลข้างเคียงร่างกายปกติดีแล้วเอ่อสมุนไพรก็เลิกทานแล้วเพราะมีไขมันพอกตับก็ดีแล้วครับแขน2ข้างเหมือนมี Glitter ขึ้นมาเกือบ3อาทิตย์เกี่ยวกับโรคผิวหนังอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่น่าใช่ครับอาจจะเป็นยาทากันแดดที่เราทาก็ได้นะครับอาหารเสริมหรือวิตามินแก้ตาแห้งมมันมีอยู่อย่างเดียวคือ Fish Oil อะครับนอกนั้นไม่มีใครเขาใช้กันนะครับ ช่วงนี้ไลฟ์บ่อยก็ดีแล้วครับ มีส่วนสูง190ไหมไม่ครับ ผมเนี่ยตัวเตี้ยมากเลยครับ
ตัวสูง172เท่านั้นเองนะฮะดูทีเซอร์ Rockstar ของลิซ่าหรือยังครับแต่เขาปิดเยาวราชเท่าไหร่3คืนเลยเนาะเพื่อถ่ายนะวอนเกิดรักษาหายไหมวอนเกิด disease ไม่หายครับมันเป็นแล้วเป็นเลยเป็นยาวด้วยนะครับแอสตราแซนทินคนแพ้กุ้งสามารถทานได้หรือเปล่าต้องไปดูก่อนว่าคุณแพ้อะไรของกุ้งส่วนใหญ่มันจะแพ้กล้ามเนื้อกุ้งนะครับแพ้สารที่เราเรียกว่าโทรโปไมโอซินของกุ้งนะครับซึ่งโทรโปไมโอซินเนี่ยมันไม่ใช่ส่วนเดียวกับแอสตราแซนทินน่าจะกินได้นะครับถ้าถามผมนะแต่ถ้าเกิดคุณแพ้กุ้งแล้วคุณไปตรวจปรากฏว่าคุณแพ้ไอ้ผิวหนังของกุ้งมันเนี่ยไอ้ไคตินหรืออะไรของส่วนประกอบของผิวของมันเนี่ยอันนั้นก็กินไม่ได้นะครับแต่ถ้าให้เดานะน่าจะกินได้เพราะว่าคนแพ้กุ้งส่วนใหญ่มันแพ้สารโทรโปไมโอซินนะแต่ว่าถ้าเกิดคนไหนแพ้กุ้งแล้วเนี่ยมันมีโอกาสแพ้อย่างอื่นได้นะเพราะว่ากล้ามเนื้อของกุ้งเนี่ยมันจะคล้ายกับตัวอื่นได้บ้างนะครับมีโอกาสแพ้พวกปูพวกอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ว่าบางคนก็จะมีการแพ้ในส่วนที่มันคล้ายกับปลาหรือหอยดังนั้นบางคนจะแพ้หมดเลยกุ้งปูปลาหอยเกลี้ยงหมดทุกอย่างกินไม่ได้ทุกอย่างเลยนะครับอืมยังไงก็แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ได้แพ้ครบทั้งหมดหรอกครับแต่จะแพ้ก็เฉพาะกุ้งกั้งปูพวกนี้นะครับ ถ้ารู้สึกแอร์ที่ออฟฟิศเย็นมากเกาขาจนเป็นจ้ำๆเลยเดี๋ยวก็หายเองที่ผ่านมาหลายเดือนแล้วยังไม่หายเลยทั้งที่ไม่ได้เกาหายเองได้หรือเปล่าหรือต้องไปหาหมอถ้ากังวลก็ควรจะไปหาหมอครับถ้ามันใหญ่มันเจ็บมันปวดแล้วเราไม่ได้ไปโดนมันอีกนะฮะมนุษย์ใช้สมอง100%ได้หรือเปล่าได้ครับแต่ว่ามันไม่เสมอไปนะส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครใช้ได้ขนาดนั้นนะครับกระดูกทับเส้นวิ่งออกกำลังกายได้หรือเปล่าถ้าวิ่งแล้วมันไม่มีอาการก็สามารถวิ่งได้ครับแต่ถ้าวิ่งแล้วมันมีอาการอย่าเพิ่งวิ่งนะครับแพ้ครีมกันแดดเพิ่งเป็น2 ปีมีอะไรทดแทนได้หรือเปล่าคุณต้องไปดูด้วยว่าแพ้อะไรในครีมกันแดดนะครับ เพราะบางทีแพ้สารเคมีที่อยู่ในนั้นแพ้น้ำหอมที่อยู่ในนั้นก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณแพ้น้ำหอมแพ้สารที่มันอยู่ในนั้นแล้วรู้ว่ายี่ห้อไหนที่คุณใช้คุณก็เปลี่ยนยี่ห้อเอานะครับเอาเป็นยี่ห้อที่มันไม่มีน้ำหอมอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีสารที่มันมีปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยตัวที่ใช้ได้ที่ผมเคยทำคลิปเรื่องยาทางกันแดดไปแล้วเนี่ยก็จะใช้ mineral base เช่นพวกมีซิงค์ออกไซด์หรือไทเทเนียมไดออกไซด์พวกนี้นะครับมันจะมีครีมกันแดดที่มีเฉพาะ2ตัวนี้โดยไม่มีตัวอื่นเลยเหมือนกันนะครับ อย่างตัวที่ผมใช้ตอนปัจจุบันผมใช้ของ CeraVe ซึ่งมันมีแค่2ตัวเนี้ยนะครับแต่คุณก็ไปเลือกเองได้นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่รู้ใครมากดหน้าห้องโรซี่มีคนมาทำความสะอาดหน้าห้องแล้วเข้ามาโดนประตูมันก็เลยเห่าเลยไหมบนอะไรลูกคนส่วนมากชอบผลประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้งได้มาก็ง่ายก็ว่าดีพอมีข้อจำกัดเล็กน้อยก็ต้องเสียสละก็บ่นนะครับนั่นสิครับนะคัดกรองมะเร็งจากอาการเป่าลมหายใจได้ไหมครับไม่ได้ครับปูรอยคือหมาขาขาดที่ค่อนข้างดังไม่รู้ตายอย่างอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับอะไรลูกที่อเมริกามีกลุ่มงานสังคมสงเคราะห์แบบไทยไหมมีครับ50กินแคลเซียมคาร์บอเนต600กรัม600กรัมเยอะเกินไปมันต้อง600มิลลิกรัมครับนานกว่า5ปีจะดีไหมก็กินได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรโปรไบโอติกจำนวนเชื้อผมเคยทำคลิปเรื่องโปรไบโอติกไปแล้วต้องลองย้อนไปฟังเรื่องนั้นดูนะครับฉีดวัคซีนไวรัส B แล้วต่อมน้ำเหลืองโตที่คอเป็นเม็ดแคปซูลน่ากลัวมากมันไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับเดี๋ยวมันก็หายไปเองถ้ามันเป็นจากวัคซีนตัวนั้นนะ
คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการการุญยฆาตในสัตว์และทำไมคนทั่วไปจึงมีความคิดเห็นเรื่องนี้ในสัตว์แตกต่างจากคนพอสมควรหากไม่สะดวกตอบก็ไม่เป็นไรผมคิดว่าถ้าในสัตว์เนี่ยมันมีความจำเป็นเยอะเหมือนกันเพราะว่าข้อแรกมันไม่มีคนที่สามารถจ่ายตังค์ได้ตลอดเวลาหรอกเพราะว่ามันแพงถูกไหมถ้ามันแพงแล้วสัตว์เขาทรมานมันก็ต้องทำให้มันจบนะครับอันนี้ยังมีความเห็นด้วยอยู่นะอืมคือทุกอย่างสรุปแล้วมันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องตังค์ชัดๆอะคุณไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ไปได้เลยนะต่อให้แบบมันมีมนุษยธรรมยังไงก็แล้วแต่เรื่องตังค์ก็ยังสำคัญอยู่ดีนะครับถ้าเกิดคุณไปรักษาหมาตัวหนึ่งแล้วคุณไม่มีตังค์เนี่ยคุณทำอะไรไม่ได้นะบางอย่างมันต้องการผ่าตัดด่วนถ้าไม่มีตังค์มันก็จะผ่าไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็ต้องมีการเรียรายเงินขอบริจาคอะไรเงี้ยนะครับถ้าไม่มีแล้วหมาทรมานเขาต้องฉีดยาให้หมาไปอยู่ดีนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่แบบมันก็น่าเศร้าเนาะแต่มันเป็นความเป็นจริงของชีวิตที่เราต้องยอมรับนะครับคนที่ชอบใส่น้ำส้มสายชูเยอะๆมีผลต่อความดันไม่มีผลต่อความดันนะครับอืม แครนเบอร์รี่สกัดแบบเม็ดกินต่อกันนานๆได้หรือเปล่าได้ครับแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะบอกไว้ก่อนปอดไม่มีวิธีทำให้สะอาดเหรอไม่มีนะครับมีแค่ต้องอย่าไปทำให้มันสกปรกเพิ่มขึ้นแล้วที่เหลือปอดมันจะจัดการตัวของมันเองนะครับทำให้มันสะอาดเพิ่มขึ้นผมเคยทำคลิปเรื่องวิธีในการล้างพิษปอดไปแล้วว่าต้องทำไงลองไปหาดูในนั้นดูนะครับ โปรไบโอติกดีจริงแบบที่แบรนด์ต่างๆโฆษณาจริงหรือเปล่าครับดีในบางอย่างแล้วดีอย่างไหนให้ไปฟังคลิปเรื่องโปรไบโอติกที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับคลิปนั้นบอกไว้ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับโปรไบโอติกนะครับอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในคลิปนั้นเชื่อไว้ก่อนว่ามันไม่จริงนะครับเพราะว่าผมรวบรวมทุกอย่างที่มันน่าจะเกี่ยวข้องมาไว้ในที่เดียวแล้วนะฮะท้องผูกเป็นไปหายปรับยังไงดีวันก่อนเพิ่งจะบอกไปเองนะครับ ว่าคุณต้องอึให้มันเป็นเวลาเสียก่อนนะนั่งก็นั่งเช่น7โมงเช้าก็7โมงเช้าทุกวันคุณจะนั่งออกไม่ออกคุณต้องมานั่งตอน7โมงเช้านะครับแล้วถ้ามันไม่ออกก็ต้องกินยาถ่ายเข้าไปเรื่อยๆกินเยอะๆให้มันถ่ายตอน7โมงเช้าให้ได้นะครับเป้าหมายคือทำยังไงก็ได้คุณกินยาถ่ายครั้งเม็ดเดียวไม่ออก3เม็ดไม่ออก5เม็ดไม่ออกกินไปเลย10เม็ดหรือว่ากินอย่างอื่นเสริมก็ได้กินยาถ่ายหลายๆตัวก็ได้ทำยังไงให้มันออกมาตอน7โมงทำอย่างงี้เรื่อยๆจนกระทั่งร่างกายมันชินแล้วตอนหลังค่อยๆลดยาถ่ายลง นะครับตอนแรกไม่ต้องกลัวยาถ่ายนะใช้ไปก่อนพอถ่ายเป็นปกติค่อยๆลดลงมาแล้วการกินอาหารนี่ก็ต้องกินพวกกากใยเยอะนะครับน้ำก็อย่างน้อย2-3ลิตรต่อวันถ้าไม่เคยนับก็นับเสียนะครับออกกำลังกายแน่นอนว่าต้องออกนะครับกินอาหารก็ต้องเคี้ยวให้ละเอียดถ้ากินแล้วมันไม่ละเอียดเคี้ยวย่อยยากมันก็ท้องผูกได้ง่ายดังนั้นคนไหนท้องผูกต้องทำให้ครบอย่างที่บอกไปนะครับแล้วต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าคนไหนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกก็แนะนำให้มาฟังไลฟ์ของวันนี้ตอนช่วงเวลานี้นะครับจะได้ทำได้ถูกต้อง หรือไม่ฉะนั้นคุณดอดดี้เนี่ยก็ถ้ามีคนถามมาก็ลองไปแนะนำเขาแบบนี้นะครับล้มหัวเข่ากระแทกวันนี้ประคบเย็นไปแล้วตอนนี้งอแล้วเจ็บมากอยากทราบว่ากิน Tolperazole จะดีหรือเปล่าไม่ค่อยช่วยครับ Tolperazole มันคลายกล้ามเนื้อครับแต่ถ้ามันเจ็บมากมันจะเกิดจากการกระแทกมากกว่าพวกนั้นกินยาพวก NSAID จะช่วยได้มากกว่าครับแต่ถ้าเกิดคุณเจ็บมากเลยเคลื่อนไหวไม่ได้เลยอันนี้ก็ลองไปหาหมอดูดีกว่านะครับอาจจะใช้น้ำแข็งประคบในช่วงเวลานี้ก็ได้นะครับมันก็จะช่วยลดอาการบาดเจ็บได้นะครับ คุณเจมส์กรีนให้ไปดูคลิปเรื่องโปรไบโอติกนะครับผมทำไปแล้วนะฮะหนังสือเกี่ยวกับทัศนคติของเราที่มีต่อคนรอบตัวได้หรือเปล่าผมไม่เคยอ่านหนังสือประเภทนั้นด้วยสิครับไม่สามารถแนะนำได้เนาะทำไมปวดคอบ่าไหล่แล้วทำให้ปวดหัวมากเพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่ยึดไปถึงหัวแล้วมันตึงมากๆก็จะเป็นแบบนั้นได้นะรถไฟฟ้าถึงขาลงแล้วจริงไหมครับไม่น่าจะจริงครับมันก็ยังมีคนขับมาวิ่งอยู่แถวๆนี้เหมือนกันนะแต่ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าเราไม่ได้ติดตามเรื่องพวกนี้สักเท่าไรนะครับดังนั้นก็บอกไม่ได้นะ ข้าวที่หุงแล้วเหลือเข้าตู้เย็นกินไม่ดีหรือเปล่าก็ถ้าคุณไม่ได้มีโรคภูมิต้านทานบกพร่องอะไรก็สามารถที่จะกินได้ครับอย่าให้มันเสียแล้วกันนะหนังสือที่ผมเขียนจะออกเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับต้องแล้วแต่คนที่เขาทำเนาะโปรตีนทานมากจะเป็นอันตรายหรือเปล่ามากไปก็เป็นอันตรายครับส่วนมากแค่ไหนเมื่อกี้ผมได้บอกไปแล้วนะครับแล้วผมก็มีคลิปเรื่องของการกินโปรตีนพวกนี้ด้วยว่ามันควรจะกินแค่ไหนเท่าไรบ้างนะครับให้ลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ สายตาเอียงสั้นมากใส่ Rigid Glass Permeable Lens ตั้งแต่20จะ60ใส่ได้ตลอดไปหรือเปล่ามันก็ได้ตลอดครับแต่ถ้าอยากจะไปทำ LASIK ก็ลองปรึกษาคุณหมอตาดูนะครับตะปูตามเท้าเดือนหนึ่งแล้วไม่หายสนิท
อันนี้ต้องไปหาหมอแล้วครับไม่สามารถรักษาได้ด้วยตัวเองแล้วอันนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับ The Three Happiness ก็ลองอ่านดูผมก็ไม่เคยอ่านเหมือนกันนะครับ Finesse หลายปีมี long term side effect ที่ต้อง concern ไหมครับไม่มีครับ libido ปกติ brain fog บ้าง brain fog ไม่เกี่ยวอะไรกับตัวนี้นะครับอยากเลิกแล้วตัด skin head ถ้ามีผลข้างเคียงระยะยาวแล้วถ้าไม่มีผลข้างเคียงในระยะยาวนี่อยากเลิกแล้วก็ตัด skin head หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่มันไม่น่าจะมีผลอะไรระยะยาวนะครับอืมช่วงเด็กผมเคยต่อยคนอื่นแล้วโอ๊ยประจำเลยนะครับต่อยต่อยบ่อยเลยแหละนะฮะแพ้กุ้งแต่ไม่แพ้อาหารทะเลเลยแต่กุ้งทานฮะคืออะไรกุ้งแห้งทานได้เกิดจากสาเหตุอะไรมันน่าจะเป็นที่กล้ามเนื้อของมันเสียมากกว่าที่เราแพ้กุ้งนะครับแล้วกุ้งก็ไม่ได้แพ้กุ้งทุกอย่างนะกุ้งแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีนะครับดังนั้นก็ต้องลองไปปรึกษาคุณหมอโรคภูมิแพ้ให้เขาเทสต์ดูว่าเราแพ้ตรงไหนบ้าง Coral แคลเซียมดีจริงไหมก็ดีเหมือนกับแคลเซียมอื่นๆแหละครับ ขอบคุณคุณจุธารัตน์นะครับที่สนับสนุนมาคนแรกของวันนี้นะครับอืมวันนี้ตรวจสุขภาพแนะนำให้ไปส่องกล้องลำไส้ปฏิเสธเลยไม่กังวลก็ลุยเลยครับส้มมีน้ำตาลเยอะไหมครับเยอะครับกินทุกวันดีไหมไม่น่าจะดีครับอะไรสำคัญที่สุดตัวผมเองนี่แหละครับสำคัญที่สุดอืมตาแดงข้างเดียวมา3 วันแล้วอันนี้ต้องไปรักษาดูนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับควรจะไปหาหมอครับเวลาเราไม่แน่ใจอะไรสักอย่างเนี่ยนะไปหาหมอดีที่สุดนะครับอันนี้อะไร ผื่นแดงคันหมอผิวหนังบอกว่าเป็นผลข้างเคียงของเมทิมาโซนพวกนี้จะไปขอหาหมอรักษาไทรอยด์ลองเปลี่ยนยาดูก็ลองดูก็ได้ครับวิตามินแบบนี้กินประจำทุกวันถ้าจะลดเอาอันไหนออกเอาอันไหนมาต่อวิตามินซีแอสตาแซนทินพวกนี้ไม่ต้องกินเลยสักตัวนะครับบิลเบอรี่ลูทีนคือผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินไปเพราะว่าอะไรนะครับวิตามินซีโคคิวเทนแอสตาแซนทินฟิชออยล์มีนิบิลเบอรี่ลูทีนคืออันนี้กินเพราะอะไรต้องถามก่อนนะครับถ้ากินเพราะว่าแค่อยากจะกินเฉยๆนี่คุณไม่ต้องกินสักตัวเลยครับไปกินอาหารธรรมดาก็พอแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณกินเพราะคุณเชื่อมากเลยว่าพวกนี้มันจะทำให้เราผิวดีแล้วหลังจากกินแล้วผิวมันดีจริงๆโอเคกินต่อได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะกินเพราะว่าผิวดีอะไรคุณก็สามารถลดบิลเบอรี่ลูทีนได้นะครับ CoQ10 นี่ก็ไม่ได้ช่วยเรื่องผิวดีถ้าเกิดจะผิวดีคนที่เกี่ยวข้องก็อาจจะมีวิตามินซีกับแอสตาแซนทินแล้วก็ฟิชออยล์นะครับแต่นอกเหนือจากนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกันดังนั้นคุณต้องบอกผมให้ได้ซะก่อนว่ากินไปทำไมนะครับขาบวมตอนเย็น2ข้างเกิดจากอะไรผมเคยเล่าเรื่องการบวมแล้วครับลองไปฟังคลิปเรื่องการบวมดูนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเกิดจากการที่มีน้ำคั่งอยู่ที่ขาเยอะๆคนไหนเป็นเส้นเลือดขอดคนไหนน้ำหนักตัวเยอะก็จะเป็นพวกนั้นได้ง่ายถ้าเกิดคนไหนมีโรคไตโรคตับโรคหัวใจมันก็จะยิ่งเป็นได้มากกว่าเดิมอีกนะครับดังนั้นถ้าไม่เคยตรวจร่างกายก็ควรจะไปตรวจหน่อยนะครับ หลังมานี้ถ้าทานข้าวเสร็จรู้สึกอยากถ่ายตลอดก็ไม่เป็นไรครับดีแล้วถ้ามีแอปพลิเคชันที่ช่วยหมอในการสำรวจพฤติกรรมแต่ละวันของผู้ป่วยอย่างเช่นผู้ป่วยที่เป็นโรคจิตเภทว่าวันนั้นเขาทำได้ตามคำแนะนำอย่างหมอแค่ไหนผมยังเฉยๆครับผมไม่รู้สึกว่ามันจะช่วยอะไรผมได้นะแต่ว่าอาจจะมีหมอที่เกี่ยวข้องกับด้านนั้นโดยตรงว่าเฮ้ยมันอาจจะช่วยเขาได้นะครับ Have you ever get angry? Yes, all the time. น้ำหนักตัวมีผลต่อความดันไหมมีมากนะครับถ้าอ้วนเนี่ยน้ำหนักสูงแน่นอนน้ำหนักเยอะแล้วก็ความดันขึ้นนะครับผมเนี่ยสายดาร์กสุดๆเลยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตื่นมานอนทับมือชาทุกวันโอ้โฮก็ต้องไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอายุนะครับเกี่ยวกับท่าทางที่เรานอนนี่แหละครับโรคหนังแข็งกินยาได้5 เดือนวันไหนฝนตกก็จะเป็นอาการปวดเพิ่มขึ้นอันนี้ไม่แปลกใจมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยแหละครับโรคนี้เกี่ยวกับอากาศไหมเกี่ยวครับ ขามีสีคล้ำอันตรายไหมครับอันตรายครับแต่บอกไม่ได้ว่าทำไมเพราะว่ามันต้องไปดูก่อนว่าอะไรทำให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ Zoloft กับ Ritalin กินพร้อมกันได้หรือเปล่าได้สิครับถ้าเกิดว่าหมอที่เป็นหมอจิตเวชเขาสั่งให้กินพร้อมกันก็กินได้ครับ
หูดหงอนไก่ที่มัน negative อยู่แปลว่าอะไรนี่ไม่เคยได้ยินผมไม่เคยได้ยินคำนี้ในทางการแพทย์เลยนะหูดหงอนไก่ที่มัน negative กับหูดหงอนไก่ที่มัน positive นั่นแปลว่าอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคือตราบใดที่ก็ตามที่คุณยังมีหูดหงอนไก่อยู่ตรงนั้นมันมีโอกาสที่จะติดไปให้คนอื่นได้นะครับแต่ถ้ามันไม่มีแล้วเนี่ยมันก็ไม่ติดนะครับอย่างไรก็ตามเชื้อมันยังอยู่ตรงนั้นโอกาสที่คนอื่นจะได้ไปก็ยังมีอยู่ดีนะโดยเฉพาะถ้าไปมีเพศสัมพันธ์กันนะครับค่าตับสูงแค่ไหนถึงอันตรายสูงกี่เท่าครับถ้ามันเกิน3เท่าขึ้นไปเราต้องระวังแล้วนะครับ กำลังหาข้อมูล Siberian Woolly Coat อืมอ่อนแอกว่าหมาสุขภาพทั่วไปก็นั่นแหละครับนะอ่าอันนี้อะไรอาหารเช้าทานไม่หมดเก็บเข้าตู้เย็นอุ่นซ้ำกลางวันหรือตอนเย็นทำไม่หมดอุ่นซ้ำไปเรื่อยๆก็อย่าไปอุ่นซ้ำบ่อยแล้วกันนะครับนานๆเข้ามันก็ไม่ดีเท่าไรหรอกครับนะครับยินดีต้อนรับคุณนัทธิดาเข้าสู่เมมเบอร์นะครับเดี๋ยววันศุกร์นี้ถ้าเราไลฟ์เนี่ยจะเป็นไลฟ์เฉพาะเมมเบอร์อีกเหมือนกันนะครับเราจะตั้งอยากจะให้ตั้งหัวข้ออะไรคือผมก็อยากจะเป็นหัวข้อที่เราเล่าได้ลึกๆหน่อยนะครับอ่า เป็นคำถามทางสุขภาพก็ได้จะให้คนอื่นที่เพราะว่าการที่เราเล่าอะไรลงลึกๆเนี่ยมันจะได้รู้เรื่องครอบคลุมหน่อยแทนที่จะมาตอบคำถามทีละข้อทีละข้อซึ่งมันอาจจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆมันไม่ค่อยครบนะครับเพราะว่าผมลองดูแล้วไลฟ์ของเมมเบอร์เนี่ยบางทีคุยเล่นนะครับบางทีเราอาจจะมาเป็นคุยเรื่องที่มันดูจริงจังแล้วลึกๆหน่อยให้คนที่ไม่ใช่เป็นเมมเบอร์เนี่ยฟังได้เฉยๆนะครับแต่เขาจะถามไม่ได้นะจะดีเหมือนกันนะครับมะเร็งเต้านมระยะไหนมีโอกาสรักษาหายขาดระยะที่1ครับ ระยะที่3ที่4อยู่ได้กี่ปีตอบไม่ได้เลยครับผมไม่ใช่หมอมะเร็งเต้านมนะครับแต่ระยะที่4ก็น่าจะอยู่ได้ไม่นานมันก็ขึ้นอยู่กับอ่าความไวต่อยาเคมีบำบัดขึ้นอยู่กับ3อย่าง HER2 positive หรือ ER/PR positive หรือเปล่านะครับพวกเนี้ยก็ต้องไปตรวจดูนะครับดังนั้นเรื่องมะเร็งเนี่ยคุณถามหมอที่เขารักษาเขาจะตอบคุณได้มากกว่าผมนะฮะยาถ่ายพยาธิเกินทานตอนเด็กตอนโตไม่เคยทานอีกเลยถ้าไม่มีอาการอะไรจำเป็นต้องทานยาถ่ายพยาธิหรือเปล่าไม่ทานของดิบอย่างงี้ก็ไม่ต้องทานครับ เพื่อนขับรถไฟฟ้าคว่ำสิ่งกรีดข้างฮะคืออะไรคว่ำสิ่งกรีดข้างเล็กแบตเสียหายรถระเบิด3รอบไหม้ทั้งคันนั่นสิครับก็อย่าไปอยู่ใกล้มันนะครับทำงานเสร็จแล้วไปเที่ยวฉลองก็ดีนะครับเบื่อก็หาอะไรทำได้นะตาอักเสบบ่อยใช้น้ำเกลือล้างทุกวันได้ไหมครับได้ครับกิน Creatine น้ำหนักจะขึ้นจริงหรือเปล่าจริงบ้างครับประโยชน์ของมันคืออะไรไปฟังคลิปเรื่อง Creatine ที่ผมเคยทำไปแล้วครับอันนี้คือเล่าไปทั้งเรื่องแล้วนะครับต้องลองย้อนกลับไปฟังดูนะครับกาแฟกินช่วงเช้าอย่างเดียวใช่ไหมครับไม่ควรกินเกินเที่ยงครับก่อนหน้านั้นกินได้นะครับถ้าเราต่ำแต่กำเนิดมีผลต่อการความจำหรือการเรียนหรือเปล่ามีถ้าเกิดว่าไม่กินฮอร์โมนเสริมนะครับถ้าเกิดฮอร์โมนปกติแล้วยังมีอาการนี้ไม่ใช่เพราะว่าไทรอยด์แล้วครับต้องไปหาเหตุผลอื่นนะครับเต้นออกกำลังกายมีท่าเหวี่ยงแขนแล้วเหมือนไหล่ติดสักพักก็สามารถหมุนกลับมาได้แต่เจ็บเกิดจากอะไรก็เกิดจากกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันอาจจะมันผิดท่าแล้วเราไม่ได้วอร์มมาก่อนก็ได้นะครับคุณต้องวอร์มก่อนนะครับขอบคุณคุณพัฒรานิดนะครับที่สนับสนุนมานะครับข้าวสากทำหมันแล้วเป็นสาเหตุที่ทำให้อ้วนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับขอบคุณคุณฟ้งนะครับที่สนับสนุนมานะครับมีอย่างหนึ่งซึ่งผมก็อ่าเรื่องของการทำหมันหมากับการทำหมันคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะอย่างการทำหมันหมาอย่าง Rosie อย่างเงี้ยคือตัดมดลูกออกไปเลยทั้งอันมดลูกรังไข่ตัดเกลี้ยงเลยนะครับซึ่งคนเนี่ยเวลาทำหมันเราไม่ได้ตัดออกนะครับเราเอาท่อนำไข่มาผูกแล้วก็เอามันแยกออกจากกันแค่นั้นไม่ได้เอามดลูกออกมาไม่ได้เอารังไข่ออกมาแต่ไอ้หมาเนี่ยมันทำแบบนั้นนะครับแล้วก็โอ้เวลาหมาทำหมันนี่มันทำแบบนี้กันจริงเหรอวะเนาะแปลกดีแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าหมาเนี่ยเราไม่ต้องการจะเอาไปขยายพันธุ์นะครับเราควรจะทำหมันเขาเสียจะได้ลดโอกาสการเกิดมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่หรืออะไรพวกเนี้ยนะครับจะได้ไม่มีปัญหาคอนเซปต์เดียวกับคนก็พูดอย่างงี้ได้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าผมเจอคุณผู้หญิงแล้วผมเอารังไข่คุณผู้หญิงออกเนี่ยตัดออกไปเลยเนี่ยนะครับคุณจะมีโอกาสเป็นมะเร็งรังไข่กับมะเร็งเต้านมลดลงเหมือนกันนะแต่ไม่มีใครเอาเรื่องนี้มาพูดในคนเพียงแต่พูดโฆษณาเยอะเหลือเกินในหมานะครับ
ผมก็คิดว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกันสักอย่างเพราะว่าจริงๆมันคือตรรกะเดียวกันหมดทั้งหมดเลยนะครับหรืออย่างหมาตัวผู้เนี่ยวิธีการทำหมันบางทีเขาเอาอัณฑะออกก็ไม่มีฮอร์โมนเพศชายมันจะได้ไม่แบบอะไรไม่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากไม่อารมณ์ฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดมากนะครับซึ่งถ้าเกิดคนเอาอัณฑะออกมันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราพูดถึงประโยชน์ของการที่ไม่มีฮอร์โมนในสุนัขแต่ไม่พูดถึงการไม่มีฮอร์โมนในคนเลย พอในคนปุ๊บเราจะพูดถึงผลเสียเฮ้ยเราไม่มีเอสโตรเจนนะเดี๋ยวกระดูกพรุนเราไม่มีเทสโทสเตอโรนนะเดี๋ยวมันมีปัญหาอย่างงู้นอย่างงี้เต็มไปหมดเลยแล้วก็แบบแปลกดีเว้ยเฮ้ยการคิดของหมากับคนไม่เหมือนกันเลยคนละโลกเลยนะครับส่วนว่าทำไมทำหมันแล้วมันถึงอ้วนอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคือผมก็ไม่เคยไปหาอ่านสักทีว่ามันเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่าแต่แน่ๆคือฮอร์โมนบางอย่างมันหายไปส่วนฮอร์โมนพวกนั้นมันทำให้เราผอมได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ที่สำคัญก็คือผมสังเกตอย่างหนึ่งคือหมาเนี่ยเวลาทำหมันเสร็จปุ๊บขนมันจะหยิกซึ่งไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกันเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปหาอ่านถ้าใครเป็นสัตวแพทย์รู้ก็มาบอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าหมาที่ไทยที่ทำหมันก็ขนหยิกเหมือนกันขนหยิกแล้วก็อ้วนด้วยนะโรซี่ก็เหมือนกันเด็กๆขนมันเรียบๆพอทำหมันปุ๊บอาจจะเป็นขนหยิกเลยนะครับแปลกดีตกขาวเรื้อรังรักษาไม่หายขาดควรทำยังไงควรจะกลับไปหาคุณหมอสูตินรีเวชดูให้เขาตรวจว่าที่ตกขาวเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่นะครับเป็น bacterial vaginosis นะครับเป็นการติดเชื้อราหรือเปล่านะครับหรือเป็นการติดเชื้ออะไรอย่างอื่นหรือเป็นจากเพศสัมพันธ์อะไรพวกนี้นะครับเราต้องไปแก้นะครับว่ามันเป็นจากอะไรเราต้องแก้ถูกโรคถึงจะหายนะครับ นอนหลับยากมากหลายเดือนแล้วแนะนำไปตรวจอะไรบ้างแนะนำไปตรวจเรื่องของการนอนหลับแล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตก่อนนะครับคนส่วนใหญ่ที่นอนไม่หลับเนี่ยมันมีปัญหาอะไรทางจิตใจลึกๆอยู่เช่นเครียดคิดมากนะครับหลายๆอย่างนะแต่ว่าก่อนที่คุณจะทำทั้งหมดนั้นต้องไปฟังคลิปเรื่องของการนอนหลับของผมซะก่อนเพราะว่าผมบอกไปแล้วว่ามันจะต้องมีการปรับพฤติกรรมแล้วก็การจัดห้องต่างๆให้เหมาะสมอย่างไรบ้างลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับแล้วก็ในไลฟ์ผมก็เคยทำไลฟ์เรื่องของการนอนหลับไปแล้วนะฮะลองไปฟังดู เส้นเลือดขอดที่ขามีวิธีรักษาให้หายขาดไหมครับมีขึ้นอยู่กับว่าขนาดของเส้นเลือดขอดมันมากน้อยแค่ไหนใหญ่แค่ไหนถ้าเล็กก็ยิงเลเซอร์ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ฉีดสารชื่อว่า sclerosing agent ทำให้เส้นเลือดฝ่อไปถ้ามันใหญ่กว่านั้นก็ผ่าตัดทิ้งนะครับชาปลายเท้าทั้งสองข้างหาหมอแล้วไม่ดีขึ้นมีทางไหนช่วยดีขึ้นหรือเปล่าต้องทราบก่อนว่าทำไมมันถึงชานะครับถ้ามันชาเพราะว่าคุณมีเส้นประสาทโดนกดทับก็ต้องไปผ่าตัดเอาเส้นประสาทให้มันไม่โดนกดทับ ถ้าเกิดมันชาเพราะว่ามีรองเท้าไปกดมันนั่งไขว่ห้างอยู่เรื่อยๆนั่งขัดสมาธิแล้วเอาอะไรไปโดนตรงขาก็ต้องเลิกทำนะครับแต่ถ้ามันชาเพราะว่าคุณเป็นเบาหวานที่คุมไม่ได้อันเนี้ยมักจะไม่หายนะครับถ้าคุณไม่สามารถคุมเบาหวานให้มันหายไม่คุมได้แบบ100%เต็มอะมันบอกเลยว่าไม่มีทางหายนะครับต่อให้มันคุมได้เสร็จปุ๊บมันก็จะดีขึ้นมาเพียงแค่นิดเดียวแต่ไม่ได้ดีขึ้นมาแบบปกตินะครับ เวย์จากวัวกับเวย์จากพืชอันไหนดูดซึมได้เร็วกว่ากันจากวัวครับแต่บางคนก็จะเถียงนะจากพืชเร็วกว่าแต่สำหรับผมมองว่าถ้าให้ผมเลือกโปรตีนจากวัวมันจะดีกว่านะครับดีกว่ายังไงไปฟังคลิปเรื่องที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับมีคนมาเถียงเหมือนกันนะบางทีก็เถียงอะไรแปลกๆเหมือนกันเราก็ก็แล้วแต่ละกันคุณจะคิดแบบนั้นก็ได้แต่ว่าผมเห็นตรงข้ามเท่านั้นเองนะครับ จุกแน่นตรงลิ้นปี่แล้วปวดข้างๆกระดูกสันหลังด้านขวาเป็นโรคอะไรได้บ้างเป็นโรคกระเพาะได้เป็นโรคตับอ่อนอักเสบได้เป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีได้โรคนิ่วในทางเดินน้ำดีได้นะครับเป็นโรคไส้เลือดของตัวกระบังลมได้ครับแต่ตอบไม่ได้ว่าคุณเป็นอะไรกันแน่นะครับต้องไปตรวจดูนะครับตื่นเช้ามาควรถ่ายก่อนทานมื้อเช้าเป็นเพราะของเก่าเมื่อวานก็ไม่ได้จำเป็นครับไม่เกี่ยวอะไรกันนะ เพิ่งเอ็กโคกล้ามเนื้อหัวใจล่างตาหนาเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเอ็กโคเมื่อ10ปีที่แล้วอันนี้เคยถามผมไปวันก่อนแล้วนี่ใช่ไหมฮะออกกำลังกายหนักๆยกเวทเตะบอลหัวใจจะวายได้ไหมครับไม่เกี่ยวกันครับทำได้นะอยากให้ทำด้วยความสูงก็ยังไม่อยากทำนะครับตอนนี้เออถ้าเกิดว่าถามเรื่องที่รู้อยู่แล้วเคยทำคลิปไปแล้วเนี่ยจะให้เราตอบไปเก็บตังค์ดีไหมน่าสนใจเหมือนกันเคยทาน Keto ไหมไม่เคยครับแล้วก็คิดว่ามันไม่ค่อยดีด้วยถ้าคุณจะทานก็ทานระยะสั้นๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณคุณหนิงนะครับที่สนับสนุนมานะครับ
กระดูกปูดขึ้นมาหลังข้อมือแข็งๆถ้ากดแรงมากจะเจ็บวิดพื้นข้อมือได้ไม่เต็มที่มันไม่ใช่กระดูกครับตรงนั้นมันเป็นถุงน้ำครับเราเรียกว่า ganglion cyst นะครับถ้ารำคาญก็สามารถไปผ่าตัดออกได้นะครับเพื่อนเป็นมะเร็งปอดระยะที่4ไปสวรรค์แล้วเร็วมากก็เสียใจด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆมะเร็งปอดระยะที่4เนี่ยมันก็ไปเร็วนะครับแต่ก็มีบางคนที่ตอบสนองต่อยาเนี่ยก็จะคุมโรคได้นานอยู่นะครับอาการปวดร้าวจากกลางก้นลงขาไปเท้าข้างซ้ายหมอบอกแล้วว่ากระดูกเสื่อมจ่ายยาแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อทานแล้วไม่หายปวดควรไปหาหมออีกควรไปหาหมออีกครับต้องดูด้วยว่าคุณเป็นแค่มันมีหมอนรองกระดูกสันหลังไปกดหรือว่าคุณมีทางเดินกระดูกตีบแคบเรียกว่า spinal stenosis ถ้า spinal stenosis จนเป็นแบบนั้นเลยเนี่ยอาจจะต้องผ่าตัดนะกินยาไม่ค่อยหายเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นหมอนรองกระดูกมันยื่นออกไปทับเส้นไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวมันก็หายนะครับรอไปก่อนโรซี่ทำหมันตอนกี่ขวบตอนเพิ่งได้มาขวบหนึ่งเองมั้งฮะรู้จักหมอเปรมไม่รู้จักครับสัตว์ที่ทำหมันไม่เกี่ยวว่าอ้วนง่ายอยู่ที่เจ้าของให้ปริมาณอาหารมากกว่าอันจากพยาบาลสัตว์ที่เลี้ยงอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าคือหมาผมที่ทำหมันทุกตัวมันอ้วนหมดเลยอะแต่ตัวที่ไม่ทำหมันก็ผอมเพรียวเลยทั้งที่มาจากคอกเดียวกันด้วยก็เลยมันเกี่ยวอะไรหรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หมาที่บ้านทำหมันขนไม่หยิกหรือมันอาจจะเป็นเฉพาะหมาเราก็ได้นะแต่มันแปลกอย่างหนึ่งเพราะว่าหมาที่บ้านอ่ะมีGolden Retriever ที่เป็น English Golden Retriever สีขาว2ตัว2ตัวเนี้ยเป็นพี่น้องกันมาจากคอกเดียวกันแล้วพ่อแม่ไม่มีตัวไหนขนหยิกเลยนะครับแล้วได้มันมาทั้งคู่เนี่ยไม่มีตัวไหนขนหยิกเลยตั้งแต่แรกตัวหนึ่งทำหมันอีกตัวหนึ่งไม่ทำไอ้ตัวทำหมันเนี่ยขนหยิกแล้วก็อ้วนส่วนไอ้ตัวที่ไม่ทำหมันอ่ะขนเหมือนพ่อแม่เลยไม่หยิกแล้วก็ตรงไม่อ้วนด้วยผอมเพรียวเลยไม่รู้ว่ามันอะไรกันแน่นะครับอาจจะเป็นยีนอะไรสักอย่างที่ผมไม่รู้ก็ได้นะเขาเสริมคาร์ดิโอแบบไหนพายเรือครับพายเรืออิลิปติคอลว่ายน้ำได้ทั้งนั้นอาหารเสริมหรือวิตามินอะไรช่วยเพิ่มแรงยกเวทมากนอกจากครีเอทีนไม่มีครับแม้จะมีปัญหาเหมือนคนไหมครับมีได้ครับหลังทำหมันถ้าหมาจรทำไปแล้วสู้ตัวอื่นอย่างไรก็ช่วยไม่ได้ครับมันก็มีปัญหาเหมือนกันนั่นแหละนะโรซี่กับหมาที่บ้านชื่อช็อกโก้กับทรัฟเฟิลเพิ่งรู้ว่าต้องโดนเอารังไข่ออกทั้งหมดนั่นสิครับนะพักฟื้นไม่ค่อยหลายวันหรอกครับแป๊บเดียวมันก็ดีขึ้นแล้วหมาพวกนี้ถ้าทำตอนเด็กๆนะฮะ แชร์เรื่องราวตอนที่เขาเป็นหูดตอนที่เป็นรอยโรคติดแน่นแน่ๆแล้วไม่แน่แล้วแม้ว่าไม่เป็นรอยโรคมันก็ยังฝังอยู่ทำให้ติดอยู่ใช่ไหมครับใช่ครับมันเป็นแล้วเป็นเลยครับคือเชื้อโรคเนี่ยถ้ามันอยู่ในเราแล้วมันไม่ไปไหนแล้วมันอยู่ของเราตลอดแล้วนะครับหัวล้านจากกรรมพันธุ์เคยทำคลิปไปแล้วครับติด HPV แต่มดลูกออกจะลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งไหมไม่ครับยกเว้นว่าคุณตัดเอาปากมดลูกออกไปด้วยอันนี้จะลดนะฮะ ข้าวกล่องเซเว่นเวลาเวฟจะมีไมโครพลาสติกออกมาเยอะมากจริงไหมครับทุกอย่างในโลกเนี้ยมันมีไมโครพลาสติกหมดแหละครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับยังไงคุณก็ต้องเจอนะฮะผมเคยทำคลิปเรื่องไมโครพลาสติกไปแล้วด้วยเหมือนกันนะฮะผิวหน้าติดราถ้าหมอจ่ายครีมเพนิซิลลินนีโอไมซินทานานเป็นเดือนเป็นอะไรไหมครับเป็นครับเพราะว่าเพนิซิลลินมันไม่ได้ช่วยเรื่องรานีโอไมซินมันช่วยเรื่องแบคทีเรียไม่ใช่เรื่องราครับดังนั้นกรณีนี้คุณต้องไปถามหมอแล้วว่ามันถูกโรคหรือเปล่าหรือว่าคุณเข้าใจไม่ถูกเองนะครับ ควรฉีดวัคซีนไข้เลือดออกไหมควรครับคลิปเกี่ยวกับการปลูกถ่ายปอดไหมมีครับคนเป็น high sensitivity person เกิดจากพันธุกรรมไหมมักจะไม่ครับอยู่ไรก็อยากถามผมภาษาอังกฤษก็ถามภาษาอังกฤษก็ได้ครับทำคลิปเกี่ยวกับวัคซีนไข้เลือดออกทำไปแล้วใช่ครับนาฬิกายี่ห้ออะไรครับยี่ห้อ Apple Watch นะครับ Apple Watch Ultra นะครับเป็นหัวใจเต้นผิดปกติแบบ SVT แจ้งที่ไฟฟ้าไปแล้วมักเจ็บหน้าอกหมอว่าอาการเจ็บหน้าอกไม่เกี่ยวกับหัวใจเป็นกล้ามเนื้อตัวหัวใจโค้งปกติถูกของหมอเขาแล้วครับ อืมอัศวินเจไดถ้ามีคนมาเข้าชม1,000 คนไม่น่ามีนะไม่น่ามีเพราะว่าเดี๋ยวคือผมลองดูแล้วถ้ามันเป็นวันที่ชื่อหัวข้อคลิปมันเป็นแค่การตอบคำถามทั่วไปเนี่ยคนจะดูไม่ถึง1,000เท่าไหร่หรือ1,000ก็ถึงแบบแวบแล้วก็หายไปนะครับ
แต่ถ้ามันเป็นอะไรเรื่องที่แบบคนสนใจมากๆเช่นแบบการดูแลตัวเองในผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยหรือการป้องกันโรคริ่มเลือดโรคหัวใจอะไรเงี้ยคนจะดูเยอะหน่อยนะครับ You want to support but there's no way to transfer the money. That's okay. You don't need to transfer the money. I'm fine with that as long as you are supporting me. That's good for me already. But if you do want to find a way to donate, there is a button um, by your right hand side with a dollar signs. You can actually press on that button to see if you have thing that you can do or not. But if you cannot, you don't need to be stressed about anything. อ่านหนังสือยังไงให้จำได้นานๆมีคลิปไปแล้วครับลองไปถามดูไปดูนั้นนะฮะยอมให้ลูกชายหงุดหงิดฉุนเฉียวไม่กล้าพาไปหาหมอทำหมันน้องเคยพาไปขูดหินปูนต้องวางยาสลบตื่นมาสงสัยก็เนาะแต่มันก็ต้องดูแลดีๆด้วยนะครับอย่าให้เขาไปกัดใครเนาะใช่ไหมกิน3มื้อแบบแบ่งกินหลายมื้ออันไหนดีกว่าสุขภาพมากกว่ากันผมว่ากิน3มื้อง่ายสุดแต่มันมีบางคนที่มันทำแบบนั้นไม่ได้เช่นกระเพาะมันจุได้น้อยนะครับก็อาจจะต้องแบ่งกินเป็นมื้อเล็กๆหลายๆมื้อแทนนะครับแมวที่บ้านทำหมันก็ไม่อ้วนนะครับก็ดีนะฮะหมาทำหมันที่บ้าน2ตัวก็อ้วนมีทั้งอ้วนทั้งไม่อ้วนเลยอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องไปหาเหตุผลกันหน่อยละนะชามือ2ข้างเป็นตอนนอนตอนกลางคืนกินยาชาทายประสาทไม่หายกินนานจะเป็นอะไรไหมเป็นได้ครับรักษาอย่างไรผมเคยทำคลิปไปแล้วครับว่าทำไมมือถึงชาเวลากลางคืนนะครับไปฟังดูแล้วกันนี่ผมดักทางพวกคุณไปหมดทุกอย่างแล้วแหละถามอะไรมาเคยทำคลิปไปแทบจะหมดทุกอย่างแล้วนะดังนั้นต้องไปหาด้วยนะฮะพี่มอนหรือลิฟถ้าไม่ทำหมันโอลิฟไม่ได้ทำหมันครับทำไมถึงไม่ทำขี้เกียจทำครับกาบาเพนินกับพริกาบาลินผลการใช้ต่างกันหรือเปล่าอ่าต่างกันเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยแต่สุดท้ายรวมๆแล้วก็เหมือนกันนั่นแหละครับเป็นเบาหวานกินกาแฟตอนเช้าทุกวันมีปัญหาเกี่ยวกับยาที่กินไหมไม่มีครับถ้ายาไม่มีน้ำตาลถ้ากาแฟไม่มีน้ำตาลนะครับรู้จัก Ninja Nerd ไหมครับรู้จักช่องของเขานะครับแต่ไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็ไม่เคยไปศึกษาด้วยว่าเขาเป็นหมออะไรนะครับซีสต์ที่ตับอ่อนมีแนวโน้มจะเป็นมะเร็งเยอะหรือเปล่าครับน้อยครับถ้ามันเป็นซีสต์แน่ๆนะแมวที่บ้าน2ตัวทำหมันไปแล้วหุ่นก็เหมือนเดิมก็ดีแล้วครับคนจำเป็นต้องกินยาถ่ายพยาธิไหมไม่จำเป็นครับขึ้นอยู่กับความเสี่ยงผ่าตัดกระเพาะลดความอ้วนระยะมีผลเสียไหมครับมีครับเรื่องของการดูดซึมสารอาหารมีวิธีช่วยให้หลับสนิทไม่ตื่นมากลางคืนไหมครับมีครับเคยทำไปแล้วอยู่ในคลิปเรื่องของการนอนหลับต้องไปฟังดูนะครับและคนมีเจ้าของต้องทำยังไงครับต้องทำใจครับ โรซี่ชอบให้อุ้มประมาณนั้นเลยปัจจัยอันดับ1ของการเป็นมะเร็งคือการกินหรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นกรรมพันธุ์เป็นส่วนหลักเลยนะครับกรรมพันธุ์การใช้ชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมมันจะต้องประกอบไปด้วย3อย่างเสมอนะครับอืมหัตถการเกี่ยวกับผิวหน้าบ้างหรือเปล่าครั้งที่กลับไปที่ไทยคราวนี้ไปทำ Botox กับ Filler มาครั้งแรกในชีวิตนะไม่เคยทำมาก่อนแต่ก็สนุกดีนะครับ เชื่อเรื่องดวงชะตาหรือเปล่าเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างครับถ้าดวงร้ายจะไม่เชื่อถ้าดวงดีจะเชื่อครับไวรัสบีตรวจเชื้อมี 8,000 กว่าตัวตอนนี้กินยา Tenofovir วันละ3เม็ดวันละเม็ดมา3เดือนงดอาหารเสริมทุกอย่างรู้สึกเบื่อจังก็กินต่อไปนะครับเซลล์เข้านานกว่า20ปีมีผลอะไรกับร่างกายมากหรือเปล่ามักจะไม่มีครับแต่โดยทั่วไปถ้ามันไม่จำเป็นเราก็ไม่ควรจะไปกินต่อเนื่องเนาะยกเว้นว่าคุณหมอเขาบอกว่าอยากจะลดนะฮะ ทำคลิปเรื่องการผูกไทยอุจจาระยังไม่อยากทำอะครับตอนนี้นะครับคุณอยากจะรู้เรื่องอะไรก็ลองถามมาแล้วกันนะแต่ตอนนี้ยังขี้เกียจทำอยู่นะฮะไม่แน่อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับหรือที่คุณถามที่คุณจะไปบริจาคอุจจาระนะครับใช่แล้วคุณอยากจะบริจาคอุจจาระใช่ไหมผมจะบอกได้สามารถบอกได้เลยว่าคุณต้องทำตัวยังไงบ้างนะครับ หมาแถวบ้านน่าจะทำหมันอ้วนเป็นลูกโป่งนั่นใช่หมาหรือมันอาจจะเป็นลูกโป่งก็ได้นะคุณลองดูดีๆบางทีคุณสายตาสั้นเราอาจจะมองลูกโป่งเป็นหมาก็ได้อาจจะเป็นลูกโป่งรูปหมาก็ได้มันเลยดูป่องๆนะครับตัดถุงน้ำดีออกแล้วจะเสี่ยงไขมันพอกตับไหมครับไม่เสี่ยงไม่เกี่ยวกันครับทราบหรือเปล่าว่าสตีฟจ็อบเป็นมะเร็งตับอ่อนได้อย่างไรไม่มีคนทราบครับต่อให้คุณมีเงินยังไงมะเร็งมันก็ไม่เข้าใครออกใครครับไม่ได้แปลว่าคุณรวยแล้วคุณจะไม่เป็นมะเร็งนะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าตรวจร่างกายแล้วมันจะเจอเสมอไปนะครับมันไม่มีทางที่คุณจะตรวจเจอทุกอย่างแล้วก็เจอว่ามีมะเร็งซ่อนอยู่สักที่หนึ่งในร่างกายได้เสมอไปหรอกครับ MRI คอมาแล้วยังไม่หายควรตรวจอะไรต่อดีเงยขึ้นแล้วเจ็บถามคุณหมอว่าคุณเป็นอะไรเสียก่อนเพราะว่าบางอย่างต่อให้คุณตรวจเจอว่ารู้ว่าเป็นอะไรมันก็รักษาไม่หายนะครับบางอย่างรู้รักษาได้บางอย่างรู้ก็ทำอะไรไม่ได้ดังนั้นเรื่องนี้ต้องถามคุณหมอว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนนะครับผอมอย่างอ้วนกินเท่าไรก็ไม่อ้วนผมเคยมีคลิปแล้วครับว่าจะเพิ่มน้ำหนักในคนผอมได้อย่างไรลองไปฟังดูนะครับทาน AF 2มื้อเพื่อ Autophagy แล้วเพิ่มปริมาณให้เท่า3มื้อจะมีผลเสียหรือเปล่าก็ถ้าปริมาณอาหารมันเพียงพอก็ไม่มีปัญหาครับ เป็นสุขใสแล้วควรฉีดวัคซีนสุขใสอีกหรือวัคซีนงูสวัสด์วัคซีนงูสวัสด์ครับอเมริกามีร้านซักรีดมีครับอืม You're going to Bangkok in August. Would you recommend another COVID-19 booster? Yes, because in Thailand it's very difficult to find one. Your last booster was a year ago. Yes, it's about time for you to get another one, actually. น้าเพิ่งเสียช่วงเมษายนยังหยุดร้องไห้ไม่ได้กังวลเมื่อฟังเพลงเศร้าทำยังไงถึงจะผ่านไปได้อืม เอ่อถ้ามันเป็นมาช่วงเมษาเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ค่อยนานเท่าไรนะครับแต่อย่างที่ควรจะต้องทำก็คือการออกไปใช้ชีวิตนะครับอย่าหมกมุ่นอยู่ในห้องคนเดียวไปเจอเพื่อนบ้างไปใช้ชีวิตแบบปกติเลยที่เราควรจะต้องทำนะครับแล้วก็เวลาคิดถึงน้าเนี่ยก็คิดถึงว่าเอ่อเขาอยากให้เราเป็นยังไงบ้างเขาอยากจะให้เราเศร้าเหรอหรือเขาอยากจะให้เรามีชีวิตที่ดีที่เก่งขึ้นเราก็ต้องมองในทางบวกนะครับว่า เราต้องเป็นคนที่ทำให้น้าเราภูมิใจให้ได้เลยนะครับถึงน้าเราเขาจะไม่อยู่กับเราแล้วเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในใจของเราเสมอนะครับเราสามารถที่จะสร้างห้องในจิตใจขึ้นมาได้คือเราสามารถที่จะนั่งหลับตาแล้วคิดถึงน้าคิดว่าน้ามาอยู่ใกล้ๆเราได้นะครับแล้วถ้าน้าอยู่ตรงนี้น้าอยากจะพูดอะไรกับเราแล้วเราอยากจะพูดอะไรกับน้านะครับทำเช่นนี้นะครับมันจะสามารถช่วยทำให้คุณสามารถทลายกำแพงบางอย่างในจิตใจคุณได้นะครับการที่คุณจะสามารถสื่อสารกับตัวตนสมมุติมันจะช่วยได้บ้างนะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นคือเราต้องพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นการไปออกกำลังกายบ้างการไปเจอคนข้างนอกบ้างนะครับการกินของอร่อยๆเสียบ้างอาจจะช่วยคุณได้นะครับแต่ที่เหลือก็ใช้เวลาถ้ามันหนักหนาสาหัสจนเกินไปเนี่ยก็ลองปรึกษาทางจิตแพทย์ดูนะครับวันนี้ไม่ได้ออกตรวจตอนเช้าครับตอนบ่ายมีตรวจนะครับหมอบอกต้องทาน Seroquel ตลอดชีวิตถ้าอย่างงั้นก็ต้องทานจริงๆครับถ้าหยุดทานอาจจะมีปัญหาก็ได้เรื่อง Water Fasting ไม่เคยทำนะครับ ทำเกี่ยวกับเรื่องไตไปแล้วครับทำหลายอันแล้วครับหลังฉีด Astra แล้วเกิดภูมิแพ้ผิวหนังขึ้นมาหมอคิดว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าไม่เกี่ยวกันนะครับวัคซีนไข้เลือดออกตัวไหนแนะนำ Qdenga ครับอันนี้ Rosie active after being neutered yes she is the more active the pets are will gain weight less when they're less active ก็มันก็ดูแอคทิฟอยู่ยกเว้นตอนนี้มันนอนอยู่นะครับ ผู้หญิงมีหนวดขนขาเพราะมีฮอร์โมนเพศชายเยอะแก้ไขด้วยการกินฮอร์โมนเพศหญิงช่วยให้หนวดหายหรือเปล่าอันนี้คุณต้องไปตรวจแล้วครับเพราะว่ามันมีภาวะถุงน้ำรังไข่ไหล by PCOS ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับมันแก้ด้วยการทำอย่างนั้นอย่างเดียวไม่ได้นะครับมันต้องทำอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับค่า VO2 max คืออะไรมันคือค่าที่ร่างกายเราสามารถใช้ออกซิเจนนะครับปริมาณออกซิเจนที่ร่างกายสามารถสกัดมาใช้ได้ถ้าเกิดว่าร่างกายสามารถสกัดออกซิเจนมาได้เยอะๆในการหายใจครั้งหนึ่งก็เท่ากับเรามี VO2 max สูงซึ่งมันจะทำให้เรามีความทนทานแข็งแรงในการออกกำลังกายมากแล้วที่สำคัญมันสัมพันธ์กับความมีอายุยืนด้วยนะครับเยี่ยมพี่ชายที่ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายซื้อเชอร์รี่ให้กินถูกใจมากนะครับมองเห็นมียามอร์ฟีนแบบเม็ดกาบาเพนตินด้วยเขาก็คงจะปวดทรมานนี่แหละครับดังนั้นถ้าเราหาอะไรให้เขากินได้ก็เอาเลยนะครับ ติดโควิดหมอจัดยาเพนิซิลลินมาให้สงสัยว่ายาตัวนี้ช่วยแก้อาการอะไรช่วยลดการอักเสบนะครับปกติเราจะให้ถ้าเกิดว่ามีออกซิเจนในร่างกายต่ำกว่า 95% เท่านั้นแล้วจำเป็นต้องใช้ออกซิเจนทางจมูกนะครับถ้าไม่ต้องใช้ออกซิเจนทางจมูกผมจะไม่ให้เพนิซิลลินนะกินไปไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับมีปัญหาซะด้วยซ้ำไปข้อเข่าเสื่อมแนะนำให้ท่านไปผ่าตัดมีการรักษาอื่นที่แนะนำหรือเปล่าขึ้นอยู่กับความรุนแรงนะครับลองไปฟังคลิปเรื่องเข่าเสื่อมที่ผมเคยทำไปแล้วดูนะครับ บางอย่างมันต้องผ่าตัดบางอย่างมันไม่ต้องนะครับถ้าเป็นน้อยๆเนี่ยก็ไปสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบเข่าโดยการไปยิมแล้วก็ไปเล่นกล้ามเนื้อ quadriceps เยอะๆนะครับเล่นพวกเครื่องมาชีนนี่แหละนะเล่นให้มันแข็งแรงไปเลยมันจะช่วยเรื่องของเข่าได้การที่ยืนในเข่าข้างนั้นแล้วก็ทรงตัวก็จะช่วยได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันเป็นเยอะจนเข่าโก่งไปเลยแล้วมันปวดมากเนี่ยต้องไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าแล้วครับ
อืมอธิบายลึกขึ้นไหมล่ะไฟฟ้าหรือคลื่นเทราเฮิรตซ์ไม่ได้ส่งผลต่อสุขภาพด้วยหรือเปล่าจะให้คุณแม่ดูเพราะว่าบอกแกยังไงก็ไม่เชื่อแม่บังคับนั่งเครื่องนี้ทุกวันเลยเอ่อถ้าบอกยังไงก็ไม่เชื่อเราก็ทำอะไรไม่ได้เนาะคือเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันไม่มีผลอะไรในทางการแพทย์ที่เราเอามาใช้แบบเพื่อสุขภาพเลยหรอกนะครับคืออะไรที่มันดีจริงๆเนี่ยทางการแพทย์เขาเอามาใช้ก่อนแล้วครับเขาไม่รอให้คุณเอาไปนั่งแบบขายกันเองตามที่ต่างๆหรอกครับแล้วที่สำคัญคือถ้าเกิดขายตามที่ต่างๆกันเองเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าคุณภาพมันดี มีการรับรองจริงหรือเปล่าหรือแค่บอกว่ามีใบเซอร์อะไรมาเราเชื่อไปอย่างนั้นมันใช่เหรอนะครับแบบนั้นเนี่ยแหละถึงโดนหลอกง่ายนะครับ call center เขาถึงทำงานได้หลอกคนไปเป็นล้านก็เพราะว่าแบบนี้นี่แหละนะครับสำหรับผมมองว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่การรักษาทางการแพทย์เนี่ยมันต้องเป็นเขาเองที่ต้องพิสูจน์ตัวเองว่ามันดีจริงไม่ใช่ว่าให้คนอื่นมาพิสูจน์ว่ามันไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าถ้ามันดีจริงหมอเข้ามาใช้ตั้งนานแล้วครับถ้าสำหรับผมมันไม่ได้ผลอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะใช้ตามสบายนะครับ ดีที่พ่อแม่ผมไม่ใช้นะ เพราะเขารู้ว่าอะไรที่มันจริงไม่จริงเขาจะมาถามผมก่อนนะครับ เป็นเบาจืดตั้งแต่เด็กไม่ทราบพอจะแนะนำการดูแลชีวิตในประจำวันได้หรือเปล่าอะไรที่ควรระวังหรือกรณีต้องไปต่างประเทศน้องเรียนอยู่ที่อังกฤษเอ่อเบาจืดตั้งแต่เด็กเบาจืดเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2แบบคือ Central Diabetic Insipidus นะครับกับ Nephrogenic Diabetic Insipidus นะครับซึ่ง NDI ที่เขียนมาผมไม่แน่ใจว่าย่อมาจาก Nephrogenic หรือ Neonatal นะครับคาดว่าถ้าเป็นตั้งแต่กำเนิดเนี่ยน่าจะเป็น Neonatal แต่มันจะเป็นจาก Central คือเป็นจากสมองที่ไม่สามารถหลั่งฮอร์โมนออกมาได้หรือเปล่าฮอร์โมนตัวนั้นชื่อ DDABP นะครับเอ่อมันจะต้องมียาที่ใช้ตลอดเวลานะมันมีทั้งยากินแล้วก็ยาพ่นจมูกแล้วแต่ว่าน้องเขาได้ยาแบบไหนมาใช้นะครับก็มีความจำเป็นจะต้องใช้ยาพวกนั้นสม่ำเสมอห้ามลืมเด็ดขาดเพราะว่าถ้าวันไหนลืมแล้วล่ะก็มันจะมีปัญหาขึ้นมาทันทีนะครับจะฉี่ออกมาเป็นน้ำเยอะมากๆแล้วก็จะทำให้มีเกลือแร่โซเดียมสูงขึ้นสุดๆในร่างกายแล้วก็จะแย่ได้นะฮะแล้วแบบนั้นคุณต้องเติมน้ำเข้าไปในร่างกายอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวไม่ฉะนั้นเนี่ยจะแย่ได้นะฮะขั้นแรกก็คือต้องระวังการลืมยาถ้าจะไปไหนก็ต้องมียาติดตัวเสมอนะครับแยกยาไว้2ที่เผื่อว่ายาอันหนึ่งมันหายมันจะได้ยังมีอีกตัวหนึ่งไว้ใช้นะครับ แล้วก็อย่าไปออกกำลังกายอะไรที่มันขาดน้ำมากๆนะครับถ้าขาดน้ำมากๆออกกำลังกายหนักๆเนี่ยคุณต้องระวังให้ดีเลยเพราะว่าบางทีมันจะมีผลต่อพวกนี้ได้ก็ต้องออกได้เหมือนกันแหละแต่ต้องดูร่างกายตัวเองด้วยนะครับว่าถ้าเราขาดน้ำเราต้องรีบกินน้ำชดเชยนะครับเวลาเจ็บป่วยนี่ต้องบอกหมอเขาให้ทราบเสมอเลยนะฮะเพราะว่าโรคนี้ไม่ใช่เป็นโรคที่มันเจอบ่อยแต่มันรักษาไม่ได้ยากอะไรก็แค่ให้กินยาไว้เท่านั้นเองนะฮะ ก่อนหน้านี้อักเสบมีก้อนกลมๆเจ็บๆแต่หลังจากนั้นก้อนใต้รักแร้กลมๆยังมีอยู่ตอนนี้ไม่เจ็บแล้วกินยา2เดือนแบบนี้เป็นอะไรได้เป็นต่อมน้ำเหลืองที่มันอักเสบอยู่นี่แหละครับแต่บางทีอาจจะไม่หายบวมนะครับจริงๆเชิญแตมไม่ได้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายพูดถึงการเปรียบเปรยว่ายอมให้เป็นมากกว่าก็นั่นแหละครับเนาะแล้วแต่สามารถทำได้มีทางเป็นไปได้หรือเปล่าที่มนุษย์จะมีอายุยืนหลายร้อยปีสำหรับผมไม่น่าเป็นไปได้นะครับ รับประทานกรดโฟลิกมีผลดีอย่างไรกับโรคหัวใจและความดันโลหิตสูงไม่มีผลดีครับมันจะมีผลในกรณีคนที่มี Hyperhomocystinemia นะครับคนที่มีโฮโมซิสตีนสูงมากๆในเลือดการกินโฟลิกอาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ภาวะนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับวัคซีน HPV ให้เลือก9สายพันธุ์นะครับอืมเจ็บใต้ชายโครงคานนานประมาณ3เดือนเป็นอะไรไหมเป็นได้ครับต้องไปตรวจนะครับ มึนงงคงเคงหัวเกี่ยวกับโรคหัวใจเต้นผิดปกติได้ไหมครับได้ครับแต่อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เช่นกันเครื่องชั่งน้ำหนักmetabolic age ได้สูงกว่าอายุจริงทำอย่างไรถึงจะลดออกกำลังกายครับขอบคุณคุณนัทนะครับที่สนับสนุนมานะครับทำไม IF มีความสมบูรณ์มีผลต่อความสมบูรณ์ของไข่หรือเปล่าไม่มีนะครับแต่อาจจะทำให้แย่ด้วยซ้ำไปถ้าเกิดว่าคุณรับประทานอาหารไม่เพียงพอนะครับ ประจำเดือนเยอะมากมามากในแต่ละเดือนอันเนี้ยไปหาหมอแล้วหมอให้ยาปรับฮอร์โมนมาแต่ก็ยังเป็นเยอะเหมือนเดิมอันนี้ต้องกลับไปหาหมอใหม่นะครับเพราะว่ายาอาจจะต้องได้รับการปรับยาอีกรอบหนึ่งนะครับมีโอกาสเป็นมะเร็งไหมครับมีครับแต่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่คุณมีประจำเดือนมาเยอะนะครับใช้ Room Diffuser ไหมครับใช้ครับความเห็นยังไงเกี่ยวกับการดื่มนมและช่วยลดกรดยูริกความเห็นว่ามันมั่วครับ
รอคลิปเรื่อง water fasting ขี้เกียจทำอะครับเพราะว่าผมไม่เห็นด้วยกับการทำ water fasting นะอากงเป็นมะเร็งลำไส้ตอนอายุ50เพราะแกดื่มเหล้าเยอะมากเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าอ่าเหล้านี่รู้สึกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับมะเร็งลำไส้นะครับคิดว่าไม่เกี่ยวนะแต่มันอาจจะผิดก็ได้นะครับต้องลองไปดูนะกรรมพันธุ์เป็นได้หรือเปล่ามันจะมีบางคนเป็นจากกรรมพันธุ์เหมือนกันนะครับก็ต้องไปตรวจดูถ้าเป็นตอนอายุ50เนี่ยโน่นคุณอายุ40คุณควรจะไปตรวจได้แล้วนะครับว่าคุณมีมะเร็งลำไส้หรือเปล่าถ้าเป็น50มันค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะอาจจะมียีนผิดปกติในร่างกายก็ได้นะครับ ตอนเด็กๆผมไม่ใช่โรงเรียน2ภาษาครับโรงเรียนภาษาไทยนี่แหละครับวัคซีนไข้เลือดออกกับงูสวัสด์สามารถฉีดพร้อมกันได้เครื่องตรวจมวลไขมันร่างกายเชื่อได้แค่ไหนถ้าเกิดว่ามันเป็นการวัดที่ใช้การนำไฟฟ้าเชื่อถือได้บ้างแต่ไม่เยอะแต่ถ้าจะให้ได้จริงๆมันต้องเป็น Caliper มาวัดความหนาของไขมันตามที่ต่างๆอันเนี้ยเชื่อถือได้มากกว่านะครับเชื่อถือได้มากที่สุดคือการทำ DEXA scan นะครับ Overactive bladder มีวิธีรักษาอย่างไรบ้างใช้ยาอย่างเดียวเลยครับอืม ใช้ยาใช้ยาแล้วก็รักษาทางด้านจิตเวชนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการทำ Kegel exercise นะครับถ้าคนไหนน้ำหนักตัวเยอะต้องลดน้ำหนักก่อนเลยไม่งั้นไม่มีทางหายเลยบอกให้เลยนะครับว่ามันไม่หายนะถ้าน้ำหนักตัวเยอะนะครับตัวเป็นลำไส้มี2อย่าง2กล้องกับเอาอุจจาระไปตรวจผลการรักษาต่างกันยังไปหรือเปล่าต่างกันครับ2กล้องเนี่ยดีที่สุดแน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่ยอมส่องแน่ๆก็ตรวจอุจจาระนะครับมันก็ดีรองลงมา แต่ก็ยังมีโอกาสพลาดได้นะครับเมื่อเทียบกับการส่องกล้องอะไรบ้างที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนอกจากหูหงอนไก่ HIV ก็พวกเริมอะครับพวกเริมอ่างูสวัสด์พวกเนี้ยนะฮะจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตไวรัส EBV CMV พวกเนี้ยอยู่กับเราตลอดชีวิตนะครับเบนซาลินผมไม่รู้จักยาตัวนี้ครับดังนั้นตอบไม่ได้คุณต้องไปค้นเอาเองนะครับ Creatine หยุดทาน6-7วันต้องโหลดดิงใหม่หรือเปล่าครับสำหรับผมไม่รู้สึกว่าจำเป็นจะต้องโหลดดิงนะถ้าคุณอยากจะโหลดก็ได้นะครับผลิตภัณฑ์สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเป็นระยะเวลานานหรือบริโภคบ่อยๆมีผลเสียต่อสุขภาพสามารถก่อโรคอะไรได้ไหมครับได้ครับผมเคยพูดไปแล้วด้วยครับต้องลองไปฟังคลิปพวกนั้นดูนะฮะอันถ้าบวมเกิดจากโรคหัวใจกับโรคไตจะทานยาอะไรดีครับยาขับปัสสาวะครับเอ่อนี่อะไร มีคนโทรมาแล้วยินเสียงเรานึกว่าผู้ชายเป็นเพราะว่ากล่องเสียงเราผิดปกติหรือเปล่าก็น่าจะใช่นะอ้อแล้วคุณวันนี้ก็อยากคุยเล่นกับผมบ่อยนะครับผมบล็อกคุณไปหลายรอบแล้วแล้วก็ยังมาดังนั้นถ้าเกิดคุณคุยเล่นกับผมเรื่อยๆผมก็จะบล็อกทิ้งเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะการไปแอบคุยในคลิปเก่าๆนะครับผมพูดเรื่องของคุณมาหลายรอบแล้วนะดังนั้นต้องระวังตัวให้ดีนะ Documentary ของ Celine Dion น่าสงสารมากใช่ครับใช่นะผมเคยทำคลิปเรื่องของ Celine Dion ในเรื่องโรคที่เขาเป็นแล้วนะครับ Stiff Person Syndrome นะครับผมเคยบอกไปแล้วนะว่ามันเป็นยังไงฉี่บ่อยกระปิดกระปอยเกิดจากสาเหตุอะไรไม่ทราบครับต้องไปตรวจดูนะครับมันเป็นได้หลายโรคเช่นคุณอาจจะเป็นคนที่มี overactive bladder เหมือนคนเมื่อตะกี้ก็ได้นะครับคนที่มีนิ่วก็ได้คนที่มีปัญหาเรื่องของอุ้งเชิงกรานมันหย่อนก็ได้บางคนมีถ้าเป็นผู้ชายก็มีต่อมลูกหมากโตก็ได้นะครับได้หลายอย่างเลยดังนั้นถ้าอยู่ๆมาบอกอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องถามว่าเป็นจากสาเหตุอะไรเราก็ตอบไม่ได้เพราะมันเป็นได้หลายสาเหตุต้องไปตรวจก่อนนะครับ CoQ10 ทำให้ไมโตคอนเดรียแข็งแรงจริงหรือเปล่าไม่จริงครับกรดไหลย้อนกินซูคราเฟตกับ Omeprazole ทาน2เดือนแล้วไม่หายเป็นอันตรายหรือเปล่ามีตัวไหนที่ดีกว่าคุณไม่ควรจะกิน2ตัวนี้คู่กันนะครับถ้าจะกินก็ต้องแยกเวลากันอย่างน้อย2ชั่วโมงเพราะว่า Omeprazole มันจะโดนซูคราเฟตลดการดูดซึมดังนั้นถ้าเกิดคุณกินไปพร้อมกันก็เหมือนคุณได้ซูคราเฟตตัวเดียวเลย Omeprazole ไม่ได้ผลเพราะมันไม่ได้โดนการดูดซึมเข้าไปในร่างกายนะครับ คุณเลือกกินสักตัวหนึ่งแล้วกัน Omeprazole ก็ Omeprazole เช้าเย็นนะครับแล้วก็ลองไปหาหมอดูด้วยว่าคุณเป็นอะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะครับตัวอื่นที่ดีกว่าคุณลองไปกินตัวที่แพงๆไหมอะเช่น Rabeprazole นะครับตัวนี้ก็แพงอยู่แพงมากเลยด้วยไม่ใช่แพงธรรมดานะครับแต่ว่ามันก็ดีที่สุดในประเทศไทยที่คุณจะหาได้แล้วแหละถ้าทำแล้วมันไม่หายจริงๆคุณต้องไปฟังคลิปเรื่องกรดไหลย้อนของผมก่อนนะเพราะว่ายาอย่างเดียวมารักษากรดไหลย้อนไม่ได้มันต้องปรับพฤติกรรมด้วยถ้าเกิดคุณยังไม่ปรับพฤติกรรมหรือไม่รู้ว่าต้องปรับอะไรให้ไปฟังคลิปนั้นนะครับแล้วมันต้องปรับอย่างเงี้ยตลอดชีวิตเมื่อไหร่ที่คุณเผลอมันจะกลับมาเป็นใหม่นะครับ
นั่งบนเก้าอี้แล้วลุกยืนหัวใจเต้นเร็วไม่มีปัญหาอะไรครับปกติครับส่วนใหญ่มันจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยแข็งแรงนะครับกล้ามเนื้อขาไม่ค่อยแข็งแรงก็จะเป็นแบบนั้นได้อายุ80ใจสั่นโพแทสเซียมต่ำเกิดจากโรคอะไรได้บ้างโพแทสเซียมต่ำถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการกินหรือภาวะทุพโภชนาการมันก็มักจะเป็นจากยาต่างๆนี่แหละที่ทำให้โพแทสเซียมมันต่ำนะครับ เพิ่มปริมาณยาไขมันจาก20เป็น40มีผลข้างเคียงไหมครับมีครับแต่ถ้าไม่เพิ่มแล้วไขมันคุณไม่ลงอันนั้นน่ะผลข้างเคียงจะเยอะกว่านะครับอาหารเสริมจำเป็นหรือไม่จำเป็นครับขอบคุณคุณอาร์ตนะครับที่สนับสนุนมานะฮะหลีกเลี่ยงการนอนดึกไม่ได้มีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรไปฟังไลฟ์ของเมื่อ2วันที่แล้วครับผมเคยทำไลฟ์ของคนที่นอนดึกแล้วก็คนที่ดูแลตัวเองพักผ่อนเนี่ยน้อยๆต้องทำยังไงได้บ้างนะครับน้องเป็น nephrogenic DI ปัจจุบันทานยาขับปัสสาวะอินโดเมทาซินอยู่อันนี้ก็ต้องทานไปตลอดนะครับนี่เป็นกรณีพิเศษไม่ใช่เป็น central DI ก็ต้องทานยาตรงนี้ไปตลอดนี่แหละยาขับปัสสาวะที่น้องทานนี่เขาทานตัว HCTZ หรือเปล่าหรือพวกไทอาไซด์หรือเปล่านะฮะผมรู้สึกว่าDI ของเด็กเนี่ยต้องกินพวกนี้นะครับระวังคือต้องระวังการที่ไปออกกำลังกายเยอะๆแล้วเสียเหงื่อเยอะๆไอ้พวกนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ น้ำหนัก120ผ่าตัดกระเพาะ sleep มีผลเสียระยะยาวไหมมีครับมันจะทำให้เรามีโอกาสที่จะเกิดภาวะการดูดซึมอาหารผิดปกติได้นะครับพอดูดซึมผิดปกติบางคนก็จะมีในเรื่องของนิ่วได้นะครับแล้วก็ดูดซึมสารอาหารที่มันมีปัญหาต่างๆได้อุจจาระออกมาเป็นไขมันอะไรพวกนี้ก็มีได้เหมือนกันนะครับถ้าถามผมนะเดี๋ยวนี้ทำไมคุณไม่ใช้ยากลุ่มพวกโอเซมปิกพวกเนี้ยเซมากลูไทด์เทอร์เซปพาไทด์พวกเนี้ยล่ะคือใช้ยาก่อนแล้วลองดูซิว่าน้ำหนักมันลดลงมาเยอะแค่ไหนบางทีคุณอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้การผ่าตัดเลยก็ได้นะครับไปใช้ยาพวกนั้นก่อนมันค่อนข้างที่จะดีค่อยๆเพิ่มยาไปทุกๆอาทิตย์หรือเดือนอย่างนี้ก่อนนะครับผู้หญิงเป็นไมเกรนมาตั้งแต่สาวๆถึงวัยสูงอายุทานคาเฟกอดเรื่อยๆมีผลเสียไหมครับมีครับคาเฟกอดถ้ายิ่งทานมันจะยิ่งปวดหัวครับตรงกันข้ามกับสิ่งที่หลายคนคิดนะมันจะมีอันนึงเรียกว่า medication induced headache แปลว่าคุณเป็นไมเกรนคุณยิ่งกินยาคุณจะยิ่งปวดหัวแล้วยิ่งปวดหัวคุณยิ่งกินยามันจะยิ่งปวดหัวแล้วจะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับต้องตัดโดยการหยุดกินซะก่อนมันถึงจะดีขึ้นนะครับ2กรกฎาคมอยู่เวรหรือเปล่าไม่ได้อยู่เวรนะครับฉลอง Happy Day ให้โรซี่ก็เดี๋ยวดูก่อนมานี่เลยง่วงเหรอนอนดึกเหรอกลับไทยบ่อยหรือเปล่าก็ปีละหนครับแม้ต้องรับการผ่าตัดลำไส้แตกการผ่าตัดมีความเสี่ยงมากไหมครับมีความเสี่ยงมากครับแต่ถ้าไม่ผ่านี่ไม่รอดเลยครับต้องบอกไว้ก่อนนะฮะเพราะลำไส้แตกมันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ผ่านะครับภาวะไตวายเฉียบพลันสามารถหายเป็นปกติได้ในบางคนก็ไม่หายก็ต้องไปล้างไตนะครับมันแล้วแต่สาเหตุแล้วก็แล้วแต่ความรุนแรงนะฮะผมกินซัพพลิเมนต์อะไรบ้างแล้วแต่ช่วงนะครับช่วงไหนกินปลาน้อยก็กิน fish oil ถ้ากินปลาเยอะก็ไม่กินนะครับออกกำลังกายเยอะกินแมกนีเซียมนะครับครีเอตินกินแล้วก็เวย์โปรตีนเป็นหลักนะครับอาการเหมือนจะถ่ายแต่พอเข้าห้องน้ำดันไม่ถ่ายเป็นเบาหวานไทรอยด์กินผักเยอะแต่ไม่ดีขึ้นไปหาหมอสิครับนะแล้วยาถ่ายนี้ต้องทานด้วยนะครับน้ำก็กินวันละ 2-3 ลิตรกินหรือยังนะถ้ายังไม่กินก็ต้องกินก่อนเบาหวานก็ต้องคุมให้ได้เพราะว่าถ้าเบาหวานคุมไม่ได้ 100% เส้นประสาทมันจะเสียแล้วมีการท้องผูกได้นะครับต้องทานยาอะไรอยู่เป็นประจำไหมไม่ครับออกกำลังกายแล้วหาวมากเพราะว่านอนพักผ่อนเพียงพอหาวติดกันเป็นเพราะอะไรไม่ทราบเหมือนกันครับน่าจะเป็นอากาศในนั้นมันน้อยหรือไม่คุณร้อนมากๆก็จะเป็นแบบนั้นได้ครับขอบคุณคุณโฮชินะครับที่สนับสนุนมาเนาะ Diastolic dysfunction แปลว่าอะไรแปลว่าการคลายตัวของกล้ามเนื้อหัวใจมันไม่ดีเท่าที่ควรครับอะไรโรซี่ดาปาคลิโฟซินช่วยได้หรือเปล่ามันไม่ได้ช่วยเรื่อง Diastolic dysfunction มากขนาดนั้นหรอกครับมันช่วยเรื่องหัวใจวายซะมากกว่า
อืมไขมันสูงมานานแล้วมีโอกาสเป็นเส้นเลือดตีบไหมมีครับมีวิธีตรวจได้หรือเปล่าว่ามีภาวะเส้นเลือดตีบมีครับลองไปอัลตราซาวด์คาโรติดดูสิครับสามารถบอกได้เลือดออกในสมอง50-50เลยไหมแล้วแต่ปริมาณที่ออกและบริเวณที่ออกครับแนวทางที่ทำให้สุนัขอึในถาดสอนครับของผมก็สอนเรื่อยๆมันก็อึในถาดครับนี่ก็ไม่นอนแล้วมันไอ้ Rosie มันจะนอนแปลกๆด้วยอะเนี่ยอย่างเงี้ย ชอบนอนเอาพุงพาดอยู่ที่โต๊ะไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดมันจึงชอบนอนแบบนี้นะครับอืมคำแนะนำที่คนสอบถามนะเรื่องเสียเมื่อเมษาเหมือนคำแนะนำของจิตแพทย์อืก็ดีแล้วล่ะครับที่มันเหมือนนะครับดื่มน้ำอัดลมมากในแต่ละวันนะครับเมื่อก่อนพอหยุดแล้วกลับมาทานอีกแล้วปวดหัวนี่เกี่ยวกับพฤติกรรมในการกินก็อาจจะเกี่ยวข้องได้ครับ ใส่น้ำเรื้อรัง6เดือนทานยาไปประมาณ2รอบก็ไม่หายขาดทำ CT ไม่มีเชื้อราอาการคือปวดฟันข้างเดียวทุกวันหมอแนะนำให้ผ่าตัดดีแล้วครับก็ควรผ่าเนาะถ้าเป็นสุนัขเสพเรื้อรังส่วนใหญ่ถ้ามันทำมาแล้วมันไม่หายเป็น6เดือนอย่างเงี้ยต้องผ่าแล้วล่ะครับแต่ผ่าแล้วไม่ได้แปลว่าคุณจะหายขาดนะต้องระวังให้ดีเพราะว่าบางทีมันมีเชื้อโรคอยู่ในนั้นเราต้องทำการส่วนล้างไซนัสต้องทำให้เป็นนะครับ ความดันต่ำบ่อยเวลาไปหาหมอนั่งรอนานๆก็จะมีอาการเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างต้องออกกำลังกายครับผมเคยพูดเรื่องของความดันต่ำไปแล้วนะมันไม่ใช่โรคนะครับส่วนใหญ่มันเป็นเพราะว่าเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับลูกชายเป็นสิวตั้งแต่9ขวบความสูงเปอร์เซ็นต์ไทที่85ผิดปกติไหมไม่ผิดปกติครับพันธุ์อย่างโรซี่มีปัญหาเรื่องภายในหูอับชื้นไหมมีครับก็ต้องเป่าแห้งๆหน่อยนะครับ แฟนผ่าตัดลำไส้ตอน3ขวบปัจจุบันคือทานอะไรก็ไม่อ้วนออกกำลังกายเข้าฟิตเนสมีกล้ามแต่ทานโปรตีนไข่ขาวทานทุกอย่างน้ำหนักก็เท่าเดิมมีวิธีไหนเพิ่มน้ำหนักอีกหรือเปล่ามีครับไปฟังคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วครับว่าเราเพิ่มน้ำหนักทำยังไงได้บ้างนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราอยากจะเพิ่มน้ำหนักเวลามีกล้ามเนี่ยคุณต้องแน่ใจก่อนว่าเวลาที่เราเล่นมัน challenge จริงๆไม่ใช่ว่าเรายกได้สบายๆนะครับต้องยกให้หนักๆจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆด้วยมันต้องทำน้อยเซตแต่ต้องหนักจริงๆบางคนบอกว่า เล่นไปเลย3ชั่วโมงแล้วกล้ามมันจะใหญ่ฝันไปเถอะไม่มีทางนะครับแล้วก็ต้องกินให้มันเพียงพอกินนี่ไม่ใช่กินจังก์ฟูดไม่ใช่กินของที่แบบกินเค้กกินขนมมันเท่าไรก็ไม่อ้วนอันนี้ไร้สาระกินอย่างงั้นไม่ได้ปัญหาได้ประโยชน์หรอกนะครับคุณต้องกินครบเซตทุกอย่างคาร์โบไฮเดรตที่ดีโปรตีนไขมันที่ดีมันถึงจะได้นะครับอืม Arachidonic acid ในวงการเพาะกายช่วยในการเพิ่มอัตราการฉีกขาดของใยกล้ามเนื้อมันจริงหรือเปล่าไม่จริงครับผมก็ไม่รู้ว่ามันไปสรรหาของแปลกๆพวกนี้มากินเพื่ออะไรเหมือนกันนะประหลาดดีแต่ก็ตามสบายนะครับสามารถกินได้ถ้าชอบนะครับขอบคุณคุณโรชานะครับที่สนับสนุนมานะครับ Seroquel ทำให้ใจสั่นอยากอาหารคือ side effect ของยาโดยตรงใช่หรือเปล่าใจสั่นเนี่ยไม่น่าใช่แต่ถ้าเกิดคนไหนที่ใจสั่นมากๆต้องไปตรวจค่า QT interval จากค่า EKG นะครับเพราะว่าถ้ามันยาวมากๆแล้วหัวใจเต้นผิดปกติได้แล้วอันนั้นอันตรายมากนะต้องเปลี่ยนยาหรือลดยาลงอยากอาหารนี่ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ ให้กำลังใจผู้ป่วยมะเร็งระยะเริ่มต้นอย่างไรอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าให้เดาก็คือมันโชคดีแล้วแหละที่เจอตั้งแต่ระยะแรกๆแทนที่จะไปเจอระยะหลังเราจะได้รีบรักษาได้นะครับโอกาสที่จะหายขาดก็จะมีสูงกว่าคนที่ไปเจอตอนที่มันเป็นเยอะไปแล้วนะครับตรวจหาแคลเซียมสะสมในหลอดเลือดหัวใจที่มีมากหัวใจจะตีบแคบลงและมีความเสี่ยงสูงที่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันในอนาคตค่าแคลเซียมมองว่าจำเป็นจะต้องตรวจไหมครับไม่จำเป็นเลยครับ เราจะตรวจก็ต่อเมื่อคุณควบคุมทุกอย่างได้เป็นปัจจัยเสี่ยงทุกอย่างได้ดีเพราะว่าปัญหาคือถ้าคุณตรวจเจอว่ามีแคลเซียมเจาะที่เส้นเลือดหัวใจแล้วยังไงต่อแล้วทำยังไงมันรักษาไม่ได้นะมันไม่มียาอะไรในโลกนี้ที่ทำให้แคลเซียมตรงนั้นมันหายไปมันเกาะแล้วมันก็เกาะอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าถามว่าเจอแล้วเราทำยังไงต่อเรามารักษาที่ปัจจัยเสี่ยงครับเบาหวานความดันไขมันต้องรักษาให้คุมให้ได้ แล้วมันก็แปลว่าอะไรอะแปลว่าถ้าเราตรวจเจอมันก็แค่บอกความเสี่ยงเราแต่ว่ามันทำอะไรกับมันไม่ได้อย่างงี้ถ้าเราไม่ตรวจแต่เรารู้ว่าเรามีความดันเบาหวานไขมันเราคุมมันให้ดีมันก็มีค่าเท่ากันจริงไหมครับ
ก็แค่นั้นแหละสำหรับผมนะผมใช้กรณีแบบนี้เท่านั้นนะแต่ถ้าเกิดคุมได้ดีแล้วเราอยากจะดูว่าเรามีความเสี่ยงอะไรเหลืออยู่หรือเปล่าเราอาจจะทำแคลเซียมสกอร์ก็ได้นะครับแต่แคลเซียมสกอร์มีจุดด้อยอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่แม่นนะบางทีเจอแคลเซียมเยอะก็ไม่ได้แปลว่าหลอดเลือดมันจะตีบบางทีเจอแคลเซียม0มันก็มีการตีบตัวของเส้นเลือดได้เยอะนะครับดังนั้นมันบอกอะไรแบบ100%ไม่ได้นะครับบอก100%ไม่ได้นะถ้ามันจะมีอันหนึ่งที่ดีรองลงมาแต่ว่ามันก็จะต้องฉีดสีก็คือเป็น coronary angiogram คือต้องฉีดสีอันนี้จะแม่นกว่าแบบแคลเซียมสกอร์เยอะมากเพราะมันจะดูว่าไอ้เส้นเลือดของเราเนี่ยมันมีอะไรไปอุดตันในนั้นหรือเปล่านะครับเย็นนี้ทานอะไรที่ได้โปรตีนกี่กรัมไม่เคยนับเลยครับผมไม่เคยนับว่าโปรตีนอะไรของตัวเองมันต้องกี่กรัมอะไรยังไงบ้างนะฮะก็คร่าวๆเฉยๆเท่านั้นเองนะอายุ17มีประจำเดือนปวดมากทุกเดือนมียาแก้ปวดตัวไหนที่แนะนำไม่มีครับทานยาพาราเหมือนไม่หายปวดอันนี้ก็ลองไปทานพอนสแตนดูสิครับนะว่าหายปวดหรือเปล่าพอนสแตนกินอีทอริคอก10ก็ได้นะครับพวกนี้อะคอกเซียที่คนเขากินกันนี่ก็พอช่วยได้นะ ฝึก handstand เป็น ganglion cyst ผมว่ามันน่าจะเจ็บได้นะครับแต่ข้อเจ็บจี๊ดอันตรายไหมก็อันตรายได้เหมือนกันนะฮะเซฟเดิมไม่หายขาดครับเป็นได้อีกนะฮะไม่ได้กลายเป็นสะเก็ดเงินเป็นคนละโรคครับถ้าจะเป็นสะเก็ดเงินมันก็เป็นเพราะว่าเป็นสะเก็ดเงินของตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเซฟเดิมที่เป็นปัญหาสุขภาพอะไรที่พบบ่อยในสุดอเมริกาอ้วนครับคาร์บอนรักษาท้องเสียได้จริงหรือเปล่าได้แค่บางครั้งไม่ได้เสมอไปนะครับที่นี่ร้อนแล้วใช่ครับร้อนแล้ว ยินดีต้อนรับคุณโอมเพียงเข้าสู่เมมเบอร์ด้วยนะครับค่าตัวน้องโรซี่ประมาณเท่าไหร่เหรอได้จากฟาร์มครับค่าตัวน้องโรซี่เหรอเท่าไหร่วะ200,000กว่าบาทนะครับ200,000กว่าน้ำหมักสมุนไพรมีประโยชน์จริงหรือเปล่าสำหรับผมไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะฮะมะเร็งรังไข่ป้องกันยังไงตัดรังไข่ทิ้งเลยครับไม่มีวิธีอย่างอื่นป้องกันอย่างอื่นนะถ้าเราเจอยีนที่มันทำให้รังไข่มีปัญหาได้เช่นยีน BRCA1 BRCA2 เนี่ยบางทีเราต้องตัดรังไข่ทิ้งตั้งแต่ก่อนมันจะเป็นมะเร็งนะครับ 2ครั้งแล้วที่เปลี่ยนยาสเตตินเป็นคนละยี่ห้อหรือมันเจ็บแปลบที่หน้าอกด้านซ้ายยี่ห้อเก่าไม่เป็นแบบนี้มา2-3ครั้งตัวยาเดียวกันทานแล้วไม่เหมือนกันตัวนี้ทานแล้วขมถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนมาว่าเป็นก็ลองย้อนไปกินตัวเก่าดูก็ได้ครับทอนซิลอักเสบข้างหนึ่งไม่หายเป็นมา1 ปีอันนี้ต้องระวังมากนะมันจะเป็นมะเร็งได้เลยนะฮะคืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นข้างเดียวแล้วเป็นนานผมสงสัยมะเร็งอันดับ1เลยไม่มีอะไรอย่างอื่นต้องให้แน่ใจว่ามันไม่ใช่มะเร็งแน่ๆก่อนแล้วถึงจะไปมองว่าเป็นอย่างอื่นนะครับนี่ต้องผมว่าคุณต้องรีบไปหาหมอหูคอจมูกเดี๋ยวนี้เลยนะฮะเดี๋ยวนี้หมายความว่าพรุ่งนี้เลยนะครับเจอคนพูดไม่ดีด้วยชอบมาเก็บมาคิดแล้วควรจัดการความคิดยังไงครับต่อยมันเลยครับนะหมายความว่าคุณต้องตัวใหญ่กว่ามันก่อนนะแล้วมันต้องไม่ใช่หัวหน้าคุณนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยแล้วมันตัวใหญ่กว่าสิ่งที่ผมจะทำก็คือไปเล่นกีฬาแล้วคิดว่ามันเป็นลูกเวทข้าพเจ้าจะยกมันให้ได้อย่างเงี้ยครับหรือถ้าคุณตีกอล์ฟตีอะไรสักอย่างตีเบสบอลตีแบดตีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณคิดซะว่าลูกหัวของเขาเนี่ยคือไอ้ลูกที่คุณจะตีอะอย่างผมเด็กๆเคยไม่ชอบขี้หน้าคนคนหนึ่งแล้วผมไป drive กอล์ฟกับพ่อเนี่ยผมก็คิดแล้วว่าหัวมันเนี่ยคือลูกกอล์ฟแล้วผมจะใช้หัวไม้หนึ่งจะหวดมันให้ตายไปเลยครับก็จะตีมันตีไปเรื่อยๆนะครับตีจนพอใจนะฮะแล้วมันก็รู้สึกสบายใจขึ้นมานะ SLE มีทางหายหรือเปล่าไม่มีทางหายครับมันจะเป็นตลอดชีวิตแต่มันจะคุมอาการได้ด้วยยาบางตัวนะครับแต่ว่าบางคนก็จะไม่ได้เหมือนกันนะฮะตอนแรกนึกในใจไม่50,000 200,000แพงจังแพงนะครับเนี่ยดูดิเจ้าตัวนอนเป็นท่านอนของหมาราคาแพงนะครับนอนได้ประหลาดที่สุดในโลกเรามาดึงหางหมากันดีกว่าเราสิหนีไปแล้วมองหน้าอีกเนี่ยนอนไปแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมไลฟ์ประมาณเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งว่าเราจะไลฟ์หรือว่าเราจะเอาคลิปอะไรมาลงดีนะฮะเอ่อเดี๋ยววันศุกร์นี้อย่างที่บอกนะครับจะไลฟ์เมมเบอร์นะฮะ
ถ้ามีไลฟ์ก็จะเป็นไลฟ์ของเมมเบอร์ถ้าเมมเบอร์ท่านไหนอยากจะให้ไลฟ์เรื่องอะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้หรือว่าไปในช่องชุมชน Community Tab นะครับแล้วก็ไปคอมเมนต์ไว้ใต้รูปภาพอะไรสักรูปหนึ่งเอารูปล่าสุดแล้วกันนะครับมันจะได้ดูได้ว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับแล้วเราเอามาคุยกันจะได้คุยได้แบบยาวๆหน่อยนะฮะไม่ได้แบบมาตอบสั้นๆแล้วผ่านไปเลยนะครับโอเควันนี้ก็เดี๋ยวเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยๆมาใหม่นะเราเอาลูกโป่งให้ไปก่อนนี่มีลูกโป่งไหมมีลูกโป่งมีนี้มีพลุมีฝนตกอย่างที่เมืองไทยฝนตกนะครับแล้วก็มีแสงของจอมมารนะครับอันนี้ผมชอบมากเลยอันนี้มันดูยิ่งใหญ่ดีนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ